ผมเป็นเด็กสุพรรณแล้วพี่เบิร์ตจะต้องมีคอนเสิร์ตที่นั่นจำได้ว่าเขาอยู่บนหลังกับรถกระบะบายผู้คนก็กรี๊ดศิลปินมันมีอิมแพคกับทุกคนขนาดนี้เลยเหรอวะอยากจะเป็นแบบพี่เบิร์ตบ้างผมประกวดยับประกวดอาร์มน้องสนอประกวดวงโยธวาทิตประกวดดนตรีไทยประกวดร้องเพลงลูกทุ่งทุกอย่างซึ่งก็จะมีรางวัลติดไม้ติดมือมาตลอดลุยไปทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะออกเทปให้ได้ค่ายไหนก็ได้ด้วยนะการหยิ่งการเก๊กสีผิวทำไมเราต้องแบบโดนโจมตีอยู่คนเดียววะเฮียบอกมึงโฟกัสแต่คนที่ด่ามึงจริงๆเหรอวะมึงไม่โฟกัสคนที่แบบชื่นชมมึงเลยเหรอนั่นก็คือเป็นคำพูดเปลี่ยนชีวิตของผมเหมือนกันคือตอนแรกผมบอกน้องว่าแต่ถ้าจะมีเนี่ยผมไม่เลี้ยงเลยนะคือเล่นอย่างเดียวภาพตัดมาโอ้โหวงกลมเปลี่ยนจงนมทุกอย่างก็กลับมาเป็นนักร้องเอางี้แล้วกันตั้งใจไว้ว่าจะเป็นการเริ่มต้นเหมือนเป็นศิลปินใหม่มันก็คือมิชชั่นบางอย่างที่เรายังต้องสมควรที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้สวัสดีครับแดน มรเวศครับกลับมาทำเพลงใช่ครับแล้วใช่ครับก็จริงๆตั้งใจจะกลับมาทำตั้งแต่3 ปีที่แล้วละแบบเหมือนพยายามแย่ขาเข้ามาแล้วแต่ว่าตัดสินใจมีลูกซะก่อนก็เลยไงบ้างคุณพ่อยังขออนุญาตถามสดตัวนี้เป็นไงบ้างพี่คุณพ่อบทบาทมันเราไม่ได้คิดว่าตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าจะมีไงแล้วพอมันมีใช่ป่ะครับมันก็เหมือนแบบหน้ามือเป็นหลังมือมันก็ค่อนข้างโหดเลยเพราะเราเลี้ยงเองอันนี้มีแบบหมายถึงว่ามีธรรมชาติไม่ได้มีธรรมชาติครับคือตั้งใจอยากจะมีว่าโอเคเฮ้ยเราจะมีลูกกันละก็ลุยเลยทำตามโปรเซสในวันและเวลาที่เราอยากจะให้เขามาให้ได้แล้วก็ได้แฝดแล้วโหโคตรโหดเลี้ยงเองไงเลี้ยงเองจริงมากใช่คือตอนแรกผมบอกน้องว่าแต่ถ้าจะมีเนี่ยผมไม่เลี้ยงเลยนะคือเล่นอย่างเดียวไม่เปลี่ยนผ้าอ้อมแพมเพิร์สอะไรเงี้ยเราไม่เอาเลยไม่ถนัดภาพตัดมาโอ้โหวงกลมเปลี่ยนจงนมทุกอย่างเลยแต่เพลงใหม่อันนี้เดาขออนุญาตเดาให้ลูกปะออโรราเนี่ยเพลงใหม่พี่ใช่ครับจริงๆแล้วก็เป็นภาพรวมของความรักเราตอนนี้แหละว่าเหมือนเราเจอทุกสิ่งที่มันใช่ที่สุดแล้วแบบทั้งภรรยาทั้งลูกๆทั้งวิธีคิดในการใช้ชีวิตของเราแล้วก็แฟนคลับมันนึกคนที่เรารู้สึกว่าเราสื่อสารกับเขาแล้วเรามีความสุขมากที่สุดเนี่ยตอนที่มีคอนเซปต์จะทำเพลงเนี้ยพี่แดนหน้าใครลอยมามากที่สุดหน้าลูกใช่ไหมหน้าลูกผมอยากให้เขาไปเข้าห้องอัดกับผมเลยแต่ว่าเขาไปไม่ได้แต่สิ่งที่ผมแบบเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งคือพี่แดนทำมาทุกอย่างแล้วไงหมายถึงแบบโอเคเบื้องหน้าครับเบื้องหลังกำกับ MV แต่งเพลงโน่นนี่นั่นเพลงนี้ไม่เขียนเองใช่เพราะอะไรก็ทำไมอยู่ๆไปเป็นพี่ข้าวเฟลโลเฉยเลยเป็นความตั้งใจในการกลับมาทำงานใหม่ของผมเมื่อก่อนผมจะเป็นคนทำงานแล้วก็ทำเองเยอะมากทำแทบทุกตำแหน่งพี่ไม่แบ่งใครเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเรามีสิ่งที่ผมต้องการอยู่ในหัวเยอะมีภาพในหัวมีเสียงในหัวที่เราอยากได้ยินอยากเห็นมันใช่ครับแล้วพอวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าหนึ่งคือมันหนักเกินไปมันเหนื่อยเกินไปแล้วก็พอเราทำหลายอย่างเนี่ยสมองเรามันปิดมันทำให้แบบจินตนาการเรามันไม่กว้างมันก็จะเริ่มตันมันก็จะอยู่แค่นี้คำที่เราสมมติว่าในเรื่องของการแต่งเพลงใช่ป่ะครับคำที่เราใช้มันจะเริ่มแบบวนๆละคำเดิมๆใช่เพราะมันเป็นแค่คำของเราที่เราใช้เรื่องราวต่างๆมันก็ซ้ำละทีนี้พอผมกลับมาทำผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะให้ได้มุมมองอื่นๆจากคอนเซปต์ของเราแต่เราเป็นคนตั้งคอนเซปต์นะเราเป็นคนตั้งคอนเซปต์ขึ้นมาแล้วก็หาว่าใครที่จะแบบบอกเล่าในคอนเซปต์นี้ได้เหมาะสมที่สุดครับพยายามค้นหานักแต่งเพลงที่เหมาะสมที่มันใช่สำหรับอันนี้จริงๆก็ไปเจอเพลงดาวหางฮันเล่ไปเจอมิลกี้เวย์ไปเจอเจ้าพ่อเพลงรักคนหนึ่งที่เขียนเรื่องราวที่มันเป็นนามธรรมหรือเป็นเรื่องที่แบบเชื่อมโยงเกี่ยวกับบางอย่างเหนือธรรมชาติเข้ากับความรักได้ก็เลยชวนเขามาทำคอนเซปต์นี้ครับเขาก็ยินดีเหมือนแบบเข้าทางเขาอยู่แหละแล้วตอนที่ทำงานนะครับผมใช้ว่าอะไรดีลายมือของพี่ข้าวเนี่ยครับคลิกเลยไหมใช่เข้าเป๊ะเลยไหม
ดราฟต์หนึ่งเนี่ยไม่ได้แก้งานเลยไม่ได้แก้เนื้อร้องเลยแต่มีดราฟต์สองเพราะว่าผมต้องการเพิ่มท่อนบริดจ์ตอนแรกมาไม่มีท่อนบริดจ์แล้วก็เพิ่มฮุกสุดท้ายที่ผมอยากจะเปลี่ยนเนื้อสรุปเพลงนี้มันจะมีทั้งหมด4ฮุก3ฮุกแรกเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ฮุกสุดท้ายมีการปรับเนื้อนิดนึงให้แตกต่างครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นของพี่แดนเป็นคนขออนุญาตปรับจากพี่ข้าวไปใช่ครับแต่โดยรวมคำที่ใช้เข้าปากเราครับเมโลดี้ที่เขาทำมาก็เป็นเมโลดี้ที่เราร้องถนัดมากๆอันนี้จะถามอันนี้อยากถามส่วนตัวร้องถนัดใช่ไหมใช่ผมเห็นพี่แบบทั้งเพลงเนี่ยนะออโรราเนี่ยนะพี่แดนร้องเสียงแบบหลบแบบเยอะมากเหมือนกันนะใช่มันเป็นหรือมันดีไซน์แบบนี้มันเป็นเมโลดี้ที่เขาทำมาแล้วตอนแรกแล้วล่ะแต่ว่าปกติเป็นคนร้องอะไรพวกเนี้ยได้อยู่แล้วแต่ว่าด้วยเมโลดี้เดิมๆอ่ะเราก็จะไม่ได้ร้องอารมณ์แบบนี้บ่อยทีนี้ถามว่าด้วยความที่มันมีเสียงหลบเสียงสูงเยอะเนี่ยถามว่าเราต้องการสื่อสารอะไรคือเราต้องการให้มันเหมือนมันล่องลอยขึ้นไปข้างบนเหมือนแสงออโรราที่แบบมันก็ที่สูงอ่ะที่สูงอ่ะล่องลอยในมิวสิกวิดีโอถ้าใครดูอ่ะท้ายมันก็จะลอยเหาะเข้าไปขึ้นไปในอวกาศอย่างเงี้ยครับมันก็จริงๆมันก็มีที่มาที่ไปของการดีไซน์กับเมโลดี้อยู่ครับซึ่งปกติอ่ะผมจะเป็นคนไม่ค่อยให้ใครทำเมโลดี้เพลงของตัวเราเองให้ผมจะต้องทำอย่างน้อยเมโลดี้จะต้องเป็นเราเองเสมอเนี่ยมีอันนี้แหละครับที่ทดลองดูเพราะว่าเรามีโอกาสได้ร้องเพลงของเฟลโลอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเมโลดี้มันเราโอเคเรายังเคยเอาเพลงเขามาร้องในคอนเสิร์ตใหญ่แดนบีมเลยเรารู้สึกว่าร้องแล้วมันรู้สึกแล้วมันโฟล์อ่ะก็เลยกลายมาเป็นดีไซน์แบบที่เราเห็น official version แบบนี้ใช่ครับอันนี้คือการกลับมาแบบเต็มตัวไหมหมายถึงว่ามันจะเป็นแค่ซิงเกิลแรกเดี๋ยวมันจะมี next single ความตั้งใจเป็นแบบนั้นครับความตั้งใจเป็นกลับมาเป็นนักร้องเอางี้แล้วกันกลับเป็นนักร้องดีกว่าแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นการเริ่มต้นเหมือนเป็นศิลปินใหม่เพราะว่าเราหายไปนานมันเหมือนต้องทำการแนะนำอย่างที่แดนเล่าไปตอนต้นว่าเราพยายามจะกลับมาทำเพลงเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วครับแล้วก็ตั้งใจจะทำแบบยาวๆเลยแต่ว่าแบบแผนชีวิตมันเปลี่ยนนิดนึงเพราะว่าตรงว่าเราจะมีลูกไงครับก็เลยเบรกเอาไว้แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้กับเมื่อตอน3 ปีที่แล้วแตกต่างกันเลยเมื่อ3 ปีที่แล้วที่กลับมาทำอ่ะทำเพื่อตัวเองล้วนๆแล้วก็ตั้งใจจะสื่อสารกับแฟนคลับเหมือนแบบมีที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับแฟนคลับของเราเท่านั้นแต่ว่าครั้งนี้ที่กลับมาเนี่ยมันมีเรื่องของการอยากจะให้ลูกมองเราเป็นไอดอลอ่ะอยากจะให้เขาเห็นการทำงานของเราครับทั้งที่แบบมันผิดพลาดมันไม่สำเร็จสักทีเว้ยมันไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจจนวันหนึ่งมีชิ้นงานไหนสักชิ้นงานแล้วมัน success ครับมากๆอยากให้เขารับรู้ไปเรื่อยๆกับเราเลยความฝันเล็กๆอันหนึ่งก็คืออยากจะมีคอนเสิร์ตใหญ่คือปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่สักครั้งหนึ่งนะครับมันก็จริงๆเราก็ทำมาเยอะแล้วถามว่าเรื่องความตื่นเต้นอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบว้าวสุดๆแล้วแต่พอเรามีความตั้งใจหรือมีวิธีคิดแบบเนี้ยมันทำให้การเฝ้ารอคอนเสิร์ตใหญ่ของผมอ่ะมันแบบมันน่าตื่นเต้นสุดๆเลยว่ามันเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีขึ้นไหมอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราอยากจะให้ลูกอ่ะอยู่ในทุกขั้นตอนเลยผมอยากพาลูกไปดูผมซ้อมร้องซ้อมเต้นพาลูกนั่งอยู่ในห้องประชุมดูว่าพ่อคุยอะไรครับเข้าไปใน Impact Arena แล้วก็ดูมุมต่างๆไปนั่งอยู่กับพ่อวันอัธจันทร์ดูเวทีดูเขาปรับแสงสีเสียงนะครับว่าความสำเร็จ1อย่างกว่าจะได้มาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันต้องมีกระบวนการและขั้นตอนแล้วก็ความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากเราคนเดียวมันมีสิ่งแวดล้อมมันมีผู้คนมากมายที่จะพาเราให้ไปสู่ความฝันของเราผมอยากจะให้เขารู้เรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นการที่เขาจะมาอยู่จุดนี้ได้เนี่ยผมอยากให้เขามี
มีเรียก empathy อ่ะมีความเห็นอกเห็นใจมองเห็นคุณค่าของผู้คนปฏิบัติตัวดีๆกับผู้คนที่ทำงานคนที่เราพบเจอเพราะว่าบุคคลเหล่านี้แหละจะเป็นนำพาโชคดีมาให้กับตัวเราในอนาคตเนี่ยครับมันเลยอยากจะทำตรงนี้เพื่อให้ได้เพราะไม่งั้นมันจะมีแต่เรื่องบอกเล่าอย่างเงี้ยเมื่อกี้คุยกับน้องบอกว่าเอ้ยดูพี่แดนตั้งแต่ประถมอย่างเงี้ย ครับ ซึ่งว่าลูกโตขึ้นมามุดลูกโตขึ้นมาแล้วบอกว่าเอ้ยพ่อเคยเป็นนักร้องแบบเป็น D2B นะก็จะแล้วไงจุกมันไม่อินมันไม่ได้เห็นด้วยตามันไม่ได้ใช้ประสาทสัมผัสผมเป็นเพราะผมอะทุกวันนี้ลูกผมมันโตแล้วไง ครับ ผมก็จะแบบว่าเฮ้ยเมื่อก่อนอะพ่อเล่นบาสนะเว้ย พ่อแบบเป็นเยาวชนทีมชาตินะเว้ยตัวเล็กๆแบบนี้สิ่งที่ลูกมันฟีดแบ็กคือก็ทุกวันนี้พ่อก็พุงอย่างเงี้ยพ่อไม่ใช่มันไม่เห็นไม่อยากให้เป็นแบบนั้นผมว่าไม่ได้อยากให้เขาแค่แล้วไงอ่ะคืออยากให้เขาได้สัมผัสได้ experience กับสิ่งที่เราทำจริงๆใช่ครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าสมมติถ้าเราอยากจะให้เขารู้จักเราจริงๆเราก็ต้องไปบังคับมาให้เขาดูแบบคลิปใน YouTube ว่านี่พอเป็นแบบนี้แล้วมันฝืนเขาอ่ะแล้วมันก็เขาไม่เห็นกระบวนการจริงๆแล้วไม่รับรู้ว่าความเหน็ดเหนื่อยความสุขในระหว่างขั้นตอนการทำงานเหล่านี้มันเป็นอย่างไรเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าถ้าเขาอินหรือเขาซึมซับไปได้เนี่ยมันจะเป็นองค์ความรู้ที่มันฝังในจิตใต้สำนึกเขาเลยแหละว่าในการทำในทุกๆงานในทุกๆความฝันของตัวเขาเองอะครับว่ามันเป็นโครงสร้างความสำเร็จอะว่ามันต้องผ่านสิ่งเหล่านี้เสมอพอพี่แดนบอกว่าจะกลับมาเต็มตัวผมเชื่อว่าแฟนๆคนฟังเพลงหรือใดๆน่าจะแฮปปี้มากๆกับประโยคนี้แต่ว่าเหตุผลจริงๆที่อยากกลับมาในการเป็นนักร้องอีกครั้งหนึ่งจริงๆมันคืออะไรอ่ะพี่แดนในอีกมุมหนึ่งนะครับตอนแรกเนี่ยตอนที่ตัดสินใจแต่งงานกับน้องแพทอะครับก็คิดไปแล้วแหละว่าจะไม่ค่อยทำอะไรแล้วคือแบบตัดทอนชิ้นงานในชีวิตของตัวเองแล้วก็จะเดินทางท่องเที่ยวจะจิบกาแฟอยู่บ้านอ่านหนังสือพาน้องหมาเดินเล่นเป็นพ่อบ้านแบบใช่ครับแบบเปลี่ยนชีวิตเป็นแบบ slow life สุดๆเนี่ยครับพอถึงจุดหนึ่งเราก็เลยเข้าใจคำหนึ่งว่าคนเรามันจริงๆเกษียณน่ะไม่ได้หรอกสุดท้ายการที่เราจะมีอายุยืนยาวขึ้นจริงๆเนี่ยคือจิตวิญญาณมันต้องแบบว่าภายในอ่ะมันต้องได้รับการเติมเต็มซึ่งสิ่งที่จะเติมเต็มหรือมีความหมายกับชีวิตเราได้อ่ะมันก็คือ jobs อ่ะมันก็คือมิชชั่นบางอย่างที่เรายังต้องสมควรที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อ่ะไม่งั้นเนี่ยคือมันเป็นเรื่องความเติบโตภายในอ่ะครับเหมือนที่เขาบอกว่าถ้าคนเรามันไม่เติบโตมันก็จะเหี่ยวเฉาแต่ผมเลยรู้สึกว่าการที่ผมไม่ทำอะไรเลยอ่ะในชีวิตน่ะแล้วก็แบบลอยไปเรื่อยๆน่ะถึงจุดหนึ่งผมเริ่มรู้สึกว่ามันกำลังโรยรามันกำลังได้ลองแล้วด้วยใช่ไหมใช่ลองแล้วปีหนึ่งแค่ปีหนึ่งรู้เลยครับ รู้เลยว่ามันจะแบบมันเหนื่อยมันเฉื่อยมันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะตื่นขึ้นมาทำอะไรจนได้ไปเจออ่านหนังสือเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทุกคนจะต้องมีมิชชั่นของชีวิตเล็กๆก็ได้อย่างบางคนที่แบบรักการทำสวนน่ะชอบการทำคือแค่ทำสวนน่ะแล้วรอว่าตื่นขึ้นมาจะไปดูวัชพืชว่ามันจะทำให้ผลผลิตเราเสียไหมแล้วก็เฝ้ารอว่าผลผลิตของตัวเองจะเติบโตมาแบบดีแค่ไหนเพื่อจะส่งมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับคนได้กินได้รับประทานเนี่ยครับนั่นก็คือเป็นความสุขที่ทำให้คนอายุยืนที่สุดในโลกอะครับอย่างครบชาวโอกินาวาชาวอิตาลีในแบบบางเมืองที่เขาอายุยืนกันเขามีหลักคิดแบบนี้คือเขาต้องมีอะไรในชีวิตที่เขาเป็นเป้าหมายให้เขาได้ตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ให้ได้ผมรู้สึกว่าเราก็หาว่าอะไรที่เราอยากจะตื่นขึ้นมาทำบ้างวะกำกับเหรอโอ้โหแบบไม่อยากตื่น มันแบบเราอาจจะแบบไม่วิถีเราไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ขนาดนั้นเนี่ยครับก็แบบได้ตกผลึกนะครับว่าเราว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับเรามากนะฮะอะไรอีกที่จะอยากตื่นขึ้นมาสุดท้ายก็ได้ค้นพบว่าอยากตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้เข้าห้องอัดร้องเพลงได้ไปคุยกับทีมเพลงซ้อมดนตรีได้ไปเล่นคอนเสิร์ตเจอแฟนคลับร้องเพลงด้วยกันได้มานั่งสัมภาษณ์พูดคุยเกี่ยวกับแนวความคิดแล้วก็
พูดถึงเรื่องเพลงแล้วถามว่าไอสิ่งที่เราทำผมก็ต้องถามตลอดว่าจบท้ายว่าสิ่งนี้มันได้สร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้อย่างไรบ้างครับอันนี้แหละคือความหมายในชีวิตแล้วคือคุณค่าของตัวเราเองละเหมือนที่ชาวสวนที่เล่าให้ฟังคือความหมายชีวิตหนึ่งคือการส่งมอบผลผลิตที่เขาฟูมฟักมาให้กับคนที่ได้รับไปแล้วเห็นว่าเขาสุขภาพแข็งแรงขึ้นเขามีรอยยิ้มจากความอร่อยผมก็ว่าอย่างน้อยแนวคิดเราวิธีคิดของเราถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงหนึ่งเราได้ร้องให้คนที่มีโอกาสได้ฟังทั้งจากสตรีมมิ่งหรือจากที่เราได้พบหน้ากันแล้วเขามีรอยยิ้มมีความสุขมีแรงบันดาลใจมากขึ้นครับหรือบางทีเป็นเพื่อนเขาในช่วงเวลาที่เขาเศร้าแล้วเราแทนความรู้สึกเขาได้จริงๆอย่างเงี้ยครับเราสึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำจริงๆมันมีคุณค่ามากๆเลยนะแล้วเพราะว่าในตลอดระยะเวลาที่แดนเป็นศิลปินมาครับเราจะพบเจอข้อความทั้งจากส่งมาในคอมเมนต์จากพบเจอแบบซึ่งหน้ากันอย่างเงี้ยครับเยอะมากที่บอกว่าเพลงพี่มันแบบฮีลใจแล้วก็จะบอกว่าเพลงไหนบ้างพี่เป็นไอดอลในเรื่องนี้เพลงนั้นสร้างแรงบันดาลใจให้กับหนูตอนนั้นมันทำให้หนูแบบมีความหวังในเรื่องตอนที่เราอกหักพวกเนี้ยครับเราก็เลยพยายามจะทำเพลงที่มันทำให้คนมีชีวิตที่มันดีขึ้นให้ได้จากผ่านบทเพลงของเรานี่คือความตั้งใจในการกลับมานะซึ่งก็เป็นวิธีคิดที่มันแตกต่างจากตอนเมื่อก่อนเยอะเหมือนกันเมื่อก่อนเราก็แค่คิดอะไรออกในการทำเพลงเราก็ทำแต่ทุกวันนี้โจทย์ที่ตั้งเนี่ยมันใส่ value บางอย่างเข้าไปใช่อย่างเพลงเนี้ยเพลงออโรราเนี่ยครับความตั้งใจเลยคืออยากให้คนแบบว่ามีความหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักมีความเชื่อมีความศรัทธาในเรื่องความรักว่าความรักอ่ะเพราะเราเชื่อไงว่าความรักมันมีอยู่จริงบนโลกใบนี้เหมือนกับแสงเหนือแต่ที่เราไม่เห็นในวันนี้บางทีแบบมันยังไม่ถึงเวลาของเราค่าแสงมันยังไม่พอเมฆมันอาจจะบดบังอยู่ต่างๆมากมายแต่ถ้าคุณแบบอดทนรอผ่านช่วงเวลาเหน็บหนาวมืดอ้างว้างเหงาเดียวดายไปได้เมื่อฟ้าเปิดมันก็จะเป็นเวลาของคุณที่จะได้เห็นแสงแห่งความรักของคุณละผมอยากอยู่เคียงข้างเขากับคนที่แบบรู้สึกว่าลังเลสงสัยว่าทำไมเรื่องดีๆไม่เกิดขึ้นกับฉันบ้างเลยวะทำไมอยู่ๆพี่แดนถึงไปนึกถึงแบบแสงเหนือนึกถึงออโรราอะไรอย่างเงี้ยมันไปอินอะไรครับกับแต่เนี่ยมันติดค้างในแบบจิตใจคืออยากไปบ้างอยากเห็นมากคือตัวเองยังไม่เคยเห็นนี่ยังไม่ได้เห็นไม่เคยไปแล้วก็พยายามปักหมุดหลายครั้งครับที่จะแบบบิวให้น้องแพทอะไปดูแสงไปล่าแสงเหนือไปดูแสงเหนือกันแต่ก็ไม่รู้เพราะอะไรก็ยังไม่ได้ไปไม่ได้เจอสักทีก็เลยตั้งเป็นชื่อรูปไปก่อนแล้วน้องออโรราก่อนนะครับเพราะว่ากับชอบคาแรคเตอร์ของแสงออโรราเพราะว่าหนึ่งคือมันคาดเดาไม่ได้แต่มันเขามาในช่วงที่มันเหน็บหนาวช่วงที่มันมืดแล้วก็แสงนี้มันแบบมันมีสีสันมากมันไม่ใช่เป็นแสงเดียวมันคือการผสมหลายๆสีเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวม่วงเดี๋ยวชมพูแล้วก็แบบเต้นระบำอยู่ตลอดเวลาคือเราเลยอยากจะแบบคิดถึงสิ่งนี้เราอยากจะให้ลูกเป็นคาแรคเตอร์แบบนี้คือในวันที่รอบตัวมืดเหน็บหนาวอ้างว้างอ่ะเขายังสามารถเป็นแสงออโรราได้ที่มีสีสันไม่ได้เป็นสีเดียวด้วยนะมีมิติมากพอแล้วก็ยังสามารถเต้นระบำหมายถึงข้างในอ่ะยังสามารถร่าเริงเต้นระบำอยู่ได้ภายในสภาพแวดล้อมแบบนั้นนะครับซึ่งวันนี้น้องเขาก็ดูเป็นแบบนั้นวันนี้1 ขวบนะแต่ว่าน้องออโรรามีคาแรคเตอร์แบบนั้นคือสดใสร่าเริงมากออโรราลองไปฟังดูคุณผู้ชมคือจริงๆมันก็เป็นคาแรคเตอร์พี่แดนแหละครับแต่ว่าผมไม่ใช่ก็มันมีไวบ์บางอย่างที่ผมฟังแล้วมันเปลี่ยนไปค่อนข้างโตขึ้นเยอะเหมือนกันครับเอาคอนเซปต์ภาพที่จะเดินต่อจากนี้ไปเนี่ยเดี่ยวหมดไหมต้องคงมีฟีเจอริงบ้างครับแฟนๆถามแน่ๆอ่ะพี่บีมจะมาแจมไหมใช่ครับก็คุยกันตลอดว่าเดี๋ยวให้ผมเดินสะดวกก่อนแล้วสะดวก แล้วเดี๋ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นเสมอแหละครับผมก็จะแบบลุยไปก่อนแล้วถ้าทุกอย่างมันดูโอเคราบรื่นขึ้นก็จะชวนพี่มาทำงานร่วมกัน
ซึ่งบินก็จะบอกแบบนั้นแหละลุยไปก่อนเลยได้ ฟังดูเหมือนพี่แดนบอกว่ากำลังจะบอกว่าทำเพลงการกลับมาทำเพลงเนี่ยเหมือนมันนอกเหนือจากเรื่องคอนเซปต์ที่เป็น mindset นะครับแต่ในเรื่องของแบบการกลับมาทำเพลงใดๆในครั้งเนี้ยเหมือนมันก็ต้องคิดเยอะขึ้นยากขึ้นเนาะยากไหมการทำเพลงในยุคนี้การกลับมาการทำเพลงให้จบหนึ่งเพลงก็ไม่ยากแต่ว่าการจะแนะนำตัวเองในฐานะศิลปินคนหนึ่งผมตีว่าผมเป็นศิลปินใหม่แล้วกันทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะเพราะว่ามัน D2B นะพี่ซุปเปอร์บอยแบนด์นะพี่แดนผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันขนาดนั้นแบบนั้นว่าก็ทำให้คนรู้จักว่านี่คือแดนแต่ว่าถามว่าในวันนี้คนที่ฟังเพลงอย่างน้องๆที่ขับเคลื่อนในสตรีมมิ่งหรือว่าการฟังเพลงบนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเจนนั้นเนี่ยก็แทบจะไม่รู้แล้วว่าผมอย่างน้อยก็เห็นว่าผมเป็นแดนพัตตี้อะผมเป็นแดนคุณพ่อน้องออโรราลิก้าอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเนี่ยเวลาลงคลิปร้องเพลงไปอ่ะยังมีคนแบบอ้าวร้องเพลงได้ด้วยเหรออย่างงี้นะอ๋อคือบางคนไม่รู้ใช่ครับเพราะว่ามันคงหายภาพนี้มันคงหายไปนานอันนี้ก็คือความสนุกแล้วก็ความท้าทายของผมเลยผมรู้สึกว่าผมอยากสดใหม่แบบนี้แหละอยากเป็นศิลปินใหม่ที่แบบเข้ามาแนะนำตัวทุกคนใหม่ๆว่าในวันนี้ผมเป็นคนแบบนี้ผมมีความคิดแบบนี้ผมทำเพลงเพื่อสิ่งนี้นะครับเพราะว่าในวันก่อนกับวันนี้ผมก็มีวิธีคิดคนละแบบกันเหมือนกันแล้วก็สนุกกับกระบวนการในการทำให้ทุกคนรู้จักเพลงเราครับแล้วก็ชื่นชอบเพลงเราในแบบที่ไม่ได้แค่ว่าแบบเอ้ยพี่แดนเราก็สนับสนุนเขาซะหน่อยอย่างเดียวซึ่งจริงๆตรงนั้นนะแฟนคลับผมทำให้ผมได้เต็มที่อยู่แล้วแฟนคลับที่เป็นคอแฟนจริงๆนะครับพร้อมแชร์พร้อมปั่นวิวพร้อมอะไรกันอยู่แล้วอันนั้นก็ถึงขอบคุณมากๆแต่ว่าในวันนี้เราก็อยากจะให้เพลงของเราแบบถูกส่งต่อไปเยอะมากที่สุดพอมันถูกคิดแบบนี้มองย้อนกลับไปวันที่ประกวดPanasonic Star Challenge อะไรอย่างเงี้ย passion ความสนุกความกระหายมันเหมือนกันไหมสำหรับตัวพี่แดนนะมันเหมือนกันแต่ว่ามันแค่คนละจุดอะอย่างเช่นวันนั้นคือขอแค่ให้ได้ออกเทปเถอะเนี่ยคือแบบลุยไปทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะออกเทปให้ได้ค่ายไหนก็ได้ด้วยนะตอนนั้นนะตอนนั้นทำทุกวิถีทางเช่นมันก็จะมีกระบวนการขั้นตอนการส่งเดโมเข้าไปในรายการวิทยุไปทุกค่ายเลยไปประกวดร้องเพลงซึ่งประกวดร้องเพลงที่เห็นนั่นน่ะเป็นรายการที่มันไปเข้าตาของ RS แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมประกวดยับไอ้ก่อนหน้านั้นน่ะเอาจุดเริ่มต้นเลยได้ไหมพี่แดนทำไมอยู่ๆถึงอยากเป็นนักร้องผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องเซนส์ละมันเหมือนสมมุติว่าพี่เอทำไมถึงแบบอยากเล่นบาสอยากเป็นนักบาสอะโอเคผมอ่านในหนังสือเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันเป็นประสบการณ์แบบว้าวมันเหมือนคนเราแบบว่ามาเกิดเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องตามหาก็คือตามหาอะไรที่มันแบบว่ากระแทกใจสมมุติคนเด็กในโรงเรียนนั่งดูทีวีด้วยกันในโรงอาหารเนี่ยครับแล้วมันเปิดบาสอยู่ก็ได้มันเปิดบาสอยู่มันจะมีเด็กแค่ 2-3 คนที่แบบนี่มันกีฬาอะไรวะแม่งเจ๋งว่ะเฮ้ยอยากเล่นว่ะตามหาไอ้นี่ให้เจอซึ่งเราบอกไม่ได้หรอกว่าเราชอบอะไรมันในวันนั้นนะครับแต่ว่าอยากเล่นบาสอยากเล่นไอ้กีฬาเนี้ยมันอยู่ตรงไหนอยากเข้าชมรมนี้อย่างนี้กับเพลงก็ผมก็เหมือนกันผมก็น่าจะไปนั่งดู MV ของศิลปินเมื่อก่อนตอนที่เป็นรายการเพลงที่แบบเมื่อก่อนจะพี่ชอบมีรายการเพลงเนาะอาจจะรู้สึกว่าเท่จังก็ได้อาจจะเท่จังเลยมีแบบผู้หญิงกรี๊ดเยอะๆทรงนั้นแหละโอเคทรงนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าเลยตัดสินใจว่าจะหยิบกีตาร์แล้วอยากจะเรียนกีตาร์มาเล่นเพราะว่าอยากจะเล่นกีตาร์เนี้ยให้กับผู้หญิงโชว์หญิงแล้วก็อยากไปซ้อมดนตรีครับแล้วก็จำได้ว่าตัวเองอ่ะจะต้องไปเปิดห้องซ้อมตอนที่แบบตอนเด็กๆตอนนั้นนั่งอยู่สุพรรณเลยครับเทรนด์มันก็คือแบบเลิกเรียนแล้วก็ซ้อมดนตรีบอกทุกคนว่ากำลังไปซ้อมเดี๋ยวมีซ้อมดนตรีเท่แต่ว่าโรงเรียนผมอ่ะมันเป็นโรงเรียนชายล้วนครับไม่มีหญิงให้โชว์โชว์ผู้ชายเดียวแล้วมันไม่ใช่แนวไม่ครูผมก็เลยต้องไปห้องซ้อม
ที่หน้าโรงเรียนหญิงล้วนซึ่งโรงเรียนสงวนหญิง อ๋อจิ้มโลเคชั่นเรียบร้อยแล้ว ผมมาอยู่กนสูตร ในวันนี้มันเป็นสหะละแต่ในวันนั้นน่ะชายล้วนๆเลยดิบกันเลยแต่ว่าไม่ตรงเป้าหมายซึ่งถ้ากูเล่นตรงนี้ไม่ได้แน่ไม่ได้เกิดถ้าเป้าหมายผมคือเราแก๊งแบบเฮ้ยแดนผมอาจจะอยู่แค่หน้าห้องซ้อมกันสูตรได้โอเคแต่เป้าหมายผมไม่ใช่ผมนะพี่แดนเขาชัดเจนมาตั้งแต่ตอนนั้นว่าพี่แดนค่ะขอเล่นเช่นเลยค่ะไม่ได้แล้วต้องอยู่หน้าสุวรรณหญิงเท่านั้นมันมีห้องซ้อมเปิดตรงนั้นพอดีทีนี้ผมเล่นกีตาร์ครับถ้าเกิดไปถึงแล้วไปเข้าห้องซ้อมเลยหญิงก็จะไม่เห็นเพราะว่าตอนเลิกเรียนเขาจะต้องเดินผ่านห้องซ้อมนี้เราก็ต้องไปนั่งแบบเหมือนนั่งรอไปก่อนเวลาเพื่อทำเหมือนรอห้องซ้อมไปนั่งอยู่แบบบนเบาะถือกีตาร์มอเตอร์ไซค์กีตาร์เนี่ยมันจริงๆแล้วมันเราไม่ได้มีกีตาร์ของตัวเองเพราะว่าเรากีตาร์มีที่ห้องซ้อมแต่เอาตัวไปนั่งหน้าห้องซ้อมก่อนใช่แต่ว่ามันจะไม่โดดเด่นไม่เท่ผมก็เลยต้องพกไม้กองซึ่งตัวเองไม่ได้ตีกองนึกออกปะนึกออกคือแม่ต้องถือไม้กองเพื่อเคาะเบาะเคาะอะไรโอเคแพชชั่นไหมล่ะนี่แพชชั่นผมชัดหญิงล้วนๆครับผมเพื่อให้เขารู้ว่ากูเล่นดนตรีนะอะไรสักอย่างโอ้ปิ๊กมันเล็กมากแต่ไม่ได้เขี่ยปิ๊กมันไม่คูไม่เท่ไม้กองได้ผลไหมก็ได้นะได้อยู่นะไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะเพราะเราก็เข้าข้างตัวเองอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอันนั้นก็คือเป็นผมเชื่อว่ามันเป็นจุดที่เราอยากเล่นในช่วงแรกๆใช่ไหมพี่แดนแล้วผมว่ามันก็คงขับเคลื่อนมาลึกๆมาตลอดแล้วก็ประกอบกับในระหว่างที่ผมเรียนตั้งแต่ตอนประถมแล้วครับผมก็มีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งอยู่ตลอดเวลาเราก็มักจะได้รางวัลที่1ตลอดมันก็เหมือนว่าเรารู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่หรืออาจจะเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งของเราว่าเฮ้ยการร้องเพลงมันอาจจะยากสำหรับคนอื่นแต่สำหรับเรามันดูไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ทั้งหมดก็คือต้องฝึกซ้อมแหละนะครับแต่ว่ามันเป็นเร็วกว่าคนอื่นเราก็เลยว่าหรือนี่คือพรสวรรค์ก็กำไว้ละปรากฏไปบวกกับความชอบด้วยไงชอบหญิงด้วยไงมันก็เลยเป็นแรงขับดันกันเข้าไปใหญ่แล้วก็ในวันนั้นเรามองประโยชน์ก็คือเล็กๆอีกอันหนึ่งก็คือทุกการประกวดผมมันได้เงินหมดเลย 3,000 บ้าง 2,500 4,000 แล้วรู้สึกภูมิใจว่าเราซื้อกีตาร์โดยไม่ได้ขอเงินพ่อแม่ละซื้อจักรยานด้วยการประกวดในครั้งนี้มันก็เฮ้ยสิ่งที่เราทำมันสามารถทำสิ่งนี้ได้ช่วยเหลือพ่อแม่ได้หรืออยากได้อะไรเราก็สามารถแบบนี่น่าจะเป็นงานอย่างหนึ่งของแล้วไอตอนที่บอกว่าที่พี่แดนบอกว่าไปตระเวนส่งค่ายเพลงโน่นนี่นั่นไอความรู้สึกที่เราอยากจะออกเทปเนี่ยมันเริ่มขึ้นตอนไหนได้ยังไงคือผมกำลังมองแบบนี้พี่แดนเด็กมัธยมที่แบบเล่นดนตรีโชว์หญิงมีความฝันผมว่ามีเยอะนะแต่ไอคนที่มันจะเดินต่อผมว่ามันจะถูกสกรีนให้หล่นไปเยอะมากเลยแล้วมันจะเหลือแค่ไม่กี่คนที่แบบเฮ้ยกูจะเดินต่อเราจะเดินต่อเราจะมุ่งต่ออะไรอย่างเงี้ยมันเกิดมุมมองมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นทำไมถึงอยากจะออกเทปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือขับเคลื่อนด้วยการอยากโชว์หญิงให้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไม่น่านะเอาอย่างรู้จริงๆผมว่าในอย่างที่เล่าให้ฟังว่ามันบวกหลายอย่างคือเราไม่ได้สนุกกับการเข้าห้องเรียนแล้วก็ไปเรียนวิทยาศาสตร์ไปเรียนคณิตศาสตร์ไปเรียนอะไรพวกนี้เลยครับเรามีความสุขกับแบบการอยู่ชมรมดนตรีไทยวงโยธวาทิตอยู่ในห้องซ้อมประกวดเพลงลูกทุ่งคืออยากจะอยู่อย่างนั้นแล้วก็เราก็โชคดีที่เราก็มีครูสายนั้นซัพพอร์ตเราตลอดที่เราแบบเวลาเราเรียนไม่ครบแบบว่าชั่วโมงเรียนไม่ครบไม่พอเนี่ยก็ครูเหล่านี้ก็จะไปช่วยพูดกับครูประจำวิชาให้ไม่ชอบเรียนแบบวิชาที่มันหน่วยกิตเยอะๆมันเป็นวิชาที่มันวิชาหลักใช่แต่ผมพละศึกษาอย่างเงี้ยแต่บอล 0.5 หน่วยกิตเงี้ยคือแบบสบายโอ้โหเกรด 4จังเลยพอวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อังกฤษแบบว่าชีวเคมีฟิสิกส์ไม่ก็ไม่ได้เลยไม่ได้เลยก็รู้สึกว่านั่นน่าจะไม่ใช่ความชอบของเราแล้วล่ะเราก็เลยคิดว่างั้นเราต้องหาอะไรที่มันดีสักอย่างนึงเพื่อที่จะให้เป็นข้ออ้างในการบอกคุณพ่อคุณแม่ว่านี่ไงผมไม่ได้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์เก่งแต่ว่าผมมีไอเนี้ยที่สามารถสร้างเงินได้นะแล้วผมจะทำมันให้สำเร็จผมคิดว่ามันจะเป็น
งานผมในอนาคตอะพ่อครับก็เลยคุยสิ่งนี้กับพ่อแต่ว่าเมื่อก่อนผมก็พูดลอยๆแล้วก็คุณพ่อก็ยังแนะนำว่ายังไงก็ต้องเรียนควบคู่ไปด้วย แต่โชคดีที่ครอบครัวไม่ได้กดดันว่าต้อง 4.00 นะครับ แค่อย่าให้มันต้องต่ำกว่า 2.5 อะไรพวกเนี้ยครับผมก็พยายามพิสูจน์กับที่บ้านมาตลอด เช่นที่บอกว่า ถ้ามีประกวดร้องเพลงก็จะซ้อมเต็มที่เพื่อให้มันได้รางวัลให้คุณพ่อได้เห็นได้คุณแม่ได้เห็น แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเราบวกกับตัวเราก็ต้องเชื่อมั่นให้ตัวเราเชื่อมั่นในตัวเองด้วยว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะเดินต่อไปอ่ะเรามีเปอร์เซ็นต์ทำได้เว้ยผมเริ่มประกวดแต่มันสักป .4 ประกวดทุกอย่างเลยนะครับประกวดอาร์มนอสนอประกวดวงโยธวาทิตประกวดดนตรีไทยประกวดร้องเพลงลูกทุ่งทุกอย่างซึ่งก็จะมีรางวัลติดไม้ติดมือมาตลอดนั่นแสดงว่าโอเคถ้าเราแบบตั้งใจจริงเราซ้อมไม่เยอะมันได้ว่ะมันก็มั่นใจขึ้นเรื่อยๆก็เลยตอนป .6 ก็เลยขอคุณพ่อคุณแม่ว่าถ้าอยู่สุพรรณอ่ะไปไม่ได้ไกลหรอกไม่ได้ใกล้ความฝันผมหรอกผมขอไปเรียนต่อกรุงเทพอันนี้คือแบบขอเองใช่ครับก็เลยขอเรียนกรุงเทพก็เรียกโรงเรียนบดินทร์เดชาเพราะว่าคือณวันนั้นก็เส้นลาดพร้าวอ่ะเป็นแหล่งรวมค่ายเพลงใช่ไหมครับก็ IS ก็อยู่ตรงนั้นครับแล้วก็มีคีตาด้วยเมื่อก่อนคีตาซึ่งคีตาเนี่ยอยู่ในซอยที่ผมพักเลยผมปั่นจักรยานผ่านหน้าบ่อยมากแบบเพื่อแบบมันจะมีแมวมองมามองทำทุกอย่างบอกเลยเขาเลือกห่วงจุ้ยแต่ละที่ดีมากเลยเราไปตึกซีมิกตอนนั้นก็ไม่ได้ไกลมากครับพอช่วงเรียนมัธยมเนี่ยก็คือค่อยๆพยายามศึกษาแล้วก็หมายถึงว่าส่งใช่ครับเมื่อก่อนในรายการวิทยุต่างๆมันจะชอบมีโปรเจกต์แบบประกวดร้องของสินค้านู้นสินค้านี้เข้ามาไปหมดครับแล้วก็เคยได้รางวัลหนึ่งเหมือนไปเรียนร้องเพลงในตึกแกรมมี่ครับก็ไปหาประสบการณ์เหมือนตั้งใจเก็บพอร์ตเพื่อหวังว่าโอกาสมันจะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่บ้านโอกาสมันไม่มาหาเราหรอกเราก็คือต้องเดินออกตามหาโอกาสประมาณหนึ่งเลยเดินทางหาโอกาสแบบนี้อยู่กี่ปีพี่แดนสมมติถ้าเราเริ่มตีว่าเราปักธงว่าจะเอาจริงด้านนี้ตอนม.1เราสำเร็จตอนประมาณม.4 ม.5 คำว่าสำเร็จก็คือ RS เรียกเซ็นสัญญานะครับเป็นเด็กฝึกหัดตอน RS เรียกนี่คือม.ปลายเหรอพี่แดนใช่ครับมันน่าจะสักม.4 ได้4 ม.5 ก็แสดงว่าก็เอาง่ายๆก็คือผจญภัยอยู่ประมาณสัก 3-4 ปีใช่ครับประกวดแหลกประกวดก็ถือว่าการส่งเดโมส่งเทปก็ถือว่าเป็นประกวดแหละเดโมก็ส่งด้วยครับส่งด้วยแต่ว่าอันนั้นคือหมายถึงว่าส่งในนามที่เป็นส่งการร้องเพลงที่เราอยากจะเป็นศิลปินเดี่ยวใช่ครับเพราะว่าพยายามเป็นวงแล้วมันไม่มีใครเอาด้วยเหมือนที่พี่เอพูดเด้เลยว่าคนที่มีความฝันด้วยกันกับผมครับมันจะถูกคัดกรองออกไปเรื่อยๆกับวงผมคนนี้ก็เริ่มถอนตัวคนนั้นไม่เอามันก็แบบอยู่กับความไม่เชื่อว่ามันจะได้จริงเหรอวะนะครับแต่ว่าเพื่อนผมบางคนที่สนิทตอนนี้ก็เป็นหมอเป็นอะไรนะเขาก็เดินทางในเส้นทางที่เขาเชื่อว่าเขาทำได้ดีนะฮะครับแต่กับผมก็สุดท้ายก็เหลือผมคนเดียวแหละตอนที่มาอยู่กรุงเทพเนี่ยก็พยายามรวมวงนะก็กระเจิดกระเจิงอีกเหมือนกันแต่มันก็เหลือผมคนเดียวเสมอผมเคยแบบเมื่อก่อนที่โรงเรียนบดินทร์เดชาเนี่ยความฝันเล็กๆอันหนึ่งก็คืออยากจะได้อยู่เป็นวงเป็นนักร้องนำวงดนตรีของโรงเรียนซึ่งตอนนั้นชื่อ Dream Project นั่นแหละวง Dream Project เขาก็ประกวด Hot Wave กันคืออยากจะแบบประกวด Hot Wave มากมันคือความฝันเด็กวัยรุ่นยุคนั้นหญิงเยอะ มันไม่แค่โรงเรียนเดียวนะมันทั้งประเทศฟังวิทยุแล้วแบบเสียงกรี๊ดเสียงอะไรแล้วเห็นภาพถ้าตัวเองอยู่บนเวทีแบบนั้นมันต้องเจ๋งแน่เลยวงไม่รับครับ เพราะอะไรเขาเอานักร้องหญิงเป็นคอนเซปต์เขาเป็นคอนเซปต์ใช่ครับแล้วก็เมื่อก่อนเมื่อวงดนตรีที่โรงเรียนก็จะมีวงหนึ่งที่แบบว่าประกวดฮอตเวฟคู่กันชื่อวงมะลิดังนั้นอ๋องมะลิโอเคก็แล้วก็มีอ๋องแล้วทั้งอ๋องก็ร้องเพลงดีอยู่แล้วไงก็จะแทรกตัวไม่ได้เลยก็เลยไม่เป็นไรก็เดินคนเดียวอย่างเดียวได้ต่อไปส่งไปกี่ค่ายตอนนั้นก็เมื่อก่อนก็จะมี3ค่ายครับก็Grammy RS แล้วก็คีตาซึ่งในตอนแรกไม่มีใครเรียกอย่างเงี้ยไม่มีครับอย่าง RS เนี่ยพยายามส่งไปหลายครั้งแล้วก็แบบเงียบแล้วก็ตัดสินใจว่าไปหาว่าอยู่ตรงไหนกันแน่ใน RS เนี่ยครับก็เลย
เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปที่ป้อมยามไปฝากไอ้เชฟของเราอะไว้ที่ป้อมยามเพราะว่าเขาไม่ให้เราเข้าไปข้างในผมก็อยากจะเข้าไปในตึกข้างในนี่ครับ ผมขอเข้าไปข้างในนี้ได้ไหมเฮียน่าจะอยู่แถวๆนี้พยายามไม่ให้เข้าก็ฝากไว้ที่นั่นนะแล้วมันก็คงอยู่ที่ป้อมยามนั่นแหละครับทุกวันนี้ก็คงอาจจะยังอยู่ที่ป้อมยาม กรามิก็ส่งครับส่งขีตาหน้าปากซอยหอก็ส่งครับแต่เงียบกริบหมดครับแต่ก็เชื่อมั่นว่าเราทำได้อะไรที่เชื่อ3 ปี4 ปีนะพี่แดนแล้วก็แบบมันก็เงียบอ่ะมันหรือแบบเฮ้ยหรือกรุงเทพมันโลกใบกว้างใบใหญ่เกินกว่าที่เราคิดเอาไว้ว่าอะไรเงี้ยมันมีแบบเฟลหรือแบบส่วนใหญ่แดนจะรวบรวมความเชื่อจากคนที่อยู่ในแคตตากรีเดียวกันแล้วเขาทำได้มาเป็นความเชื่อเราคือผมจะไม่ไปเอาบุคคลที่มีประวัติชีวิตว่าหรือคนที่บอกว่าเฮ้ยกูเคยทำละแล้วกูไม่เห็นได้เลย4 ปีกูอยากเป็นนักร้องแล้วกูประกวดแล้วกูก็ไม่ได้ไม่ทำไม่สมเลยหรอกมึงทำมึงก็เป็นแบบนั้นแหละผมจะไม่รับสิ่งนี้เข้ามาเป็นตัวอย่าง reference ของการเดินทางสู่การทำอาชีพของผมเนี่ยครับแล้วผมก็เอา reference จากเต๋าสมชายเคยพูดใน Twilight Show เอาไว้ว่าผมเนี่ยนะเป็นเด็กจังหวัดดูแลคุณยายแต่แบบโอ้โหโอกาสมันไม่ได้มาง่ายๆพี่เจมส์เรืองศักดิ์ที่แบบผมไปสุราษฎร์แล้วก็ประกวดตีกลองอะไรพวกนี้ผมค่าย RS เนี่ยจริงๆจะเป็นแรงบันดาลใจลึกๆเป็น reference อ้างอิงก็ได้เพราะว่าวันนั้นเขาถ่ายทอดมุมมองศิลปินแบบนั้นคนที่แบบเป็นเด็กต่างจังหวัดไม่มีตังค์เหมือนกับพี่ลิพี่ออยก็ไม่ค่อยมีเงินกันก็ต้องมาเช่าอพาร์ตเมนต์หอมาอยู่ด้วยกันแล้วเป็นเพื่อนกันกว่าจะเป็นผมไม่รู้ว่าเรื่องราวเหล่านั้นอ่ะมันจริงแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนผมไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่สื่อสารออกมาให้เราอ่ะมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราว่าถ้าพี่ก็ทำได้ผมก็ทำได้ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับพี่คนนั้นได้มันเกิดขึ้นกับผมได้เหมือนกันแดนวรเวทมีศิลปินไอดอลไหมครับมีแบบศิลปินที่แบบเฮ้ยจะเป็นแบบคนนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมีศิลปินที่แบบ respect บูชาเทิดทูนอะไรอย่างงี้ไหมเมื่อก่อนผมชอบพี่เบิร์ดนะแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบต้องมีรูปหรือมีกล่องเหล็กมีอะไร แต่ว่าฟังเพลงพี่เบิร์ดเราแบบชอบแล้วก็ชอบในการแบบเพอร์ฟอร์มของเขาแล้วก็มันมีห่วงแบบภาพติดตาติดใจในเชิงความรู้สึกอะครับที่มันแวบเข้ามาบ่อยมากในช่วงตอนที่ผมกำลังจะแบบเดินตามหาความฝันนี้คือเมื่อก่อนน่าจะเป็นชุดไม่แน่ใจบูมแมลงหรือว่าพี่ขี้หนูทุกอย่างผมเป็นเด็กสุพรรณแล้วพี่เบิร์ดเหมือนมาจะต้องมีคอนเสิร์ตที่นั่นแล้วในยุคก่อนอ่ะเขาเรียกว่ามันจะชอบมีแห่บินครับนึกออกป่ะเป็นมันต้องขึ้นรถแล้วแห่รอบเมืองครับแล้วมันจะแห่ผ่านบ้านผมพอดีแต่ว่ามันจะมีโอเคมันมีซอยนิดนึงอ่ะแต่บ้านผมอยู่ในซอยสารกลางนะครับเขาแห่รู้ว่าเขาจะต้องผ่านหน้าสารกลางแน่นอนก็ไปแบบตัวเล็กๆเลยแล้วก็ไปนั่งไปแทรกตัวของเขาเพื่อมองว่าเบิร์ดธงชัยเป็นยังไงแต่ภาพที่เห็นตอนพี่เบิร์ดยังไม่มาเนี่ยแบบชะโงกหน้าออกไปแล้วแต่จากวางขาผู้คนนะแล้วก็แบบโอ้โหถ่ายเขาแบบเรียงยาวคนมารอดูพี่เบิร์ดโอ้โหนี่คือแบบศิลปินมันมีอิมแพคกับทุกคนขนาดนี้เลยเหรอวะแล้วก็แบบสีหน้าทุกคนแบบตื่นเต้นที่จะได้เจอเขาแล้วจนพี่เบิร์ดอะครับเขาขับมีขบวนเขามาเขาจำได้ว่าเขาอยู่บนหลังกับรถกระบะพวกนี้แหละครูก็แบบบายบายผู้คนก็กรี๊ดแล้วก็จากแถวจากตรงนู้นน่ะวิ่งไล่ตามรถมาผมเองก็ยืนหนึ่งในนั้นที่วิ่งแล้วก็สุดท้ายก็คลาดกันไปเพราะว่าขาผมช่วงขาสั้นอยู่ในช่วงนั้นแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งอยากจะได้แบบนี้บ้างอ่ะอยากจะเป็นแบบพี่เบิร์ดบ้างที่พอรถเราผ่านแล้วก็มีผู้คนที่วิ่งตามเราแบบนี้ครับก็ภาพก็ชัดเจนมากก็จนพอได้เป็น D2B แล้วภาพนั้นมันเหมือนย้อนกลับมาหาเราอะเวลามีแฟนๆที่อยากจะเจอเราแล้วเขาก็เห็นรถตู้เราแล้วก็พยายามจะแบบวิ่งตามเพื่อแบบอยากจะเจอภาพเดียวกันเลยผมจำได้ D2B ก็ภาพเดียวกันเลยพี่แหม่มเล่าให้ผมฟังว่าตอนที่ประกวดไอ้ Panasonic อะครับสไตล์ Talent อะพี่แดนอะคือเรียนบดินทร์ถูกป่ะใช่ครับแต่ไปประกวดภาคอีสานใช่ครับ
เพราะว่า เพราะว่ามันน่าจะเป็นโอกาสเขารอบคือพื้นเพอะคุณพ่อผมอะเป็นคนอีสานอยู่แล้วพ่อเป็นคนอำนาจเจริญครับซึ่งก็จะเนียนเขาได้อย่างน้อยก็มีเชื้อสายของอีสานแหละแต่ตอนนั้นน่ะคิดว่าถ้าเราซัดกรุงเทพเลยอ่ะกลัวว่าแบบมันจะไม่ไหวเพราะว่ารู้ข่าววงในมาว่ากรุงเทพสายแข็งคือแบบสายแข็งเลยเราก็เลยคิดว่าโอเคต่างจังหวัดอาจจะไม่แข็งเท่าก็เลยลองไปดูก็สำเร็จครับก็น่าจะได้ที่1จากภาคอีสานครับแล้วก็มาเป็นตัวแทนอีสานเข้ามาประกวดกรุงเทพรอบไฟนอลได้ที่3ได้ที่3ใช่ครับอันนี้คือหมายถึงว่ามีการวิเคราะห์วางแผนกันด้วยใช่ซึ่งสุดท้ายมันก็สายแข็งจริงเพราะพี่บิ๊กอะประกวดกรุงเทพยังตกรอบเลยปีเดียวกันเขาประกวดกรุงเทพแต่เขาตกรอบเหมือนรู้สึกเขาจะไม่ได้เข้าระดับประเทศด้วยเขาตกรอบจากกรุงเทพละถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนที่แบบพอประกวดแล้วมันได้เข้ามาแล้วช่วงเวลาที่รอก่อนที่จะมาเป็น D2B อะไรอย่างเงี้ยมันถูกเทรนเพื่อการเป็นโซโล่อาร์ติสต์ถูกไหมฮะใช่ครับก็คือรู้ว่าเข้ามาเซ็นสัญญาเพื่อเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วพอวันที่เฮียตัดสินใจกรุ๊ปปิ้งปั้งไม่เอาเดี๋ยวไม่ไหวหรอกหรือมา3คนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยผมอยากรู้ว่าเด็กคนหนึ่งที่พยายามขนาดเนี้ยเดินตามฝันมาปั๊บเพื่อหวังว่าจะเป็นศิลปินเดี่ยวครับแต่พอมันต้องกลายมาเป็นบอยแบนด์วันนั้นคือไม่รู้สึกอะไรวันนั้นก็คือตามสถานการณ์เฮียว่าดีก็ดีเพราะว่าเราเคยพยายามทำโปรเจกต์เดี่ยวหลายทีแล้วเรื่องสกรีนเทสอะเมื่อก่อนสกรีนเทสก็คือปั้นแต่งตัวขึ้นไปร้องบนเวทีถ่ายเป็นแบบวิดีโอเก็บเอาไว้แล้วก็ส่งให้เฮียดูว่านี่คือศิลปินที่ทางแคสติ้งเขามองว่าทำได้เหมาะกับการเป็นศิลปินแล้วเนี่ยก็โดนตีกลับคือไม่ผ่านนาทีครับเขาได้บอกเหตุผลไหมครับพี่แดนว่าพี่แดนไม่ผ่านด้วยเหตุผลอะไรผมเชื่อว่าพี่แดนก็น่าจะต้องอยากรู้ในโมเมนต์วันนั้นเขาไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกก็รู้แค่ว่ามันยังไม่ผ่านยังไม่ได้ใช่ครับอย่างที่แผนกก็จะบอกว่ามันยังไม่ผ่านแต่ส่วนตัวลึกๆกับผมแค่คิดว่าน่าจะเป็นหน้าตาน่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกซะส่วนใหญ่เพราะว่าในเรื่องเสียงอะผมไม่ได้อะไรนะแต่ผมแค่รู้สึกมีความมั่นใจในเรื่องของการร้องมากที่สุดถ้าเรียบกับทักษะอื่นหรือว่ามุมอื่นของผมแต่ผมคิดว่าสำหรับเดี่ยววันนั้นน่ะมันอาจจะต้องการคนที่หล่อกว่านี้มั้งในความรู้สึกของผมนะยังต้องการคนหล่อกว่านั้นอีกเหรอโหวันนั้นมันเยินมากนะพี่ จริงเหรอคือผมเป็นเด็กคือในระหว่างที่ผมร้องเพลงเนี่ยผมเตะบอลด้วยหมายถึงว่าผมก็แบบเราก็ไม่ได้ดูแลอะไรเราขนาดนั้นไม่เลยผมนี่แบบเป็นเด็กบ้าแดดมากแล้วเทสแล้วก็แบบผมว่าเทสผมก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้โอเคมากอ่ะครับมันก็เลยผมคิดเองนะก็เลยพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองในมุมนั้นมาตลอดเพื่อให้มันดีขึ้นให้มันเข้าตาเฮียมากขึ้นหมายถึงว่าดูแลตัวเองใช่ดูแลแบบแต่งตัวดีขึ้นเวลาไปที่ RS ก็แบบเสื้อผ้าสะอาดขึ้นใส่ตัวเรียบร้อยเริ่มไม่เหยียบส้นเริ่มไม่เสื้อไม่เลอะพี่แบบเผาเละเทะเลยพี่แบบบอกว่าไอแดนเนี่ยนะแม่งแต่งตัวซกมกมากเลยรองเท้าก็เหยียบส้นแล้วอะไรแล้วแถมแม่งยังขี้อายจนไปเหมือนเก๊กคนก็หาว่าเก๊กอะไรอย่างเงี้ยจริงวะจริงก็ทั้งหมดแหละครับก็เลยคิดว่าหรือว่าเพราะเป็นเหตุผลนี้วะเนี่ยก็พยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นแหละมันก็ดีขึ้นบ้างจนก็อยู่นั้นผมว่าใช้เวลาตรงนั้นน่าจะเกือบ2 ปีนะฮะแล้วก็ในระหว่างนั้นเราก็จะเห็นพี่เขาตลอดหมายถึงศิลปินที่เป็นเด็กฝึกร่วมกันนะครับครับแล้วแต่ละคนก็ทยอยกันแบบออกอัลบั้มไปแล้วก็อย่างพี่บิ๊กเนี่ยเราเจอตั้งแต่เข้ามาพร้อมแดนเลยก็คือเจอเขาในคลาสเรียนบ้างในบางครั้งที่แบบบางทีบอลเรียนไม่ตรงกันแต่ก็มีแบบแวะเวียนเจอสวัสดีกันบ้างว่ามีคนนี้เป็นศิลปินใหม่กำลังเรียนอยู่ฝึกเป็นเดี่ยวเหมือนกันพี่บีมนี่เราเจอค้างสต็อกอยู่ละก็คือเขาอยู่มาไอ้ภาพชัดมากค้างสต็อกโอเคแล้วก็อยู่ซึ่งก็ได้คุยกันเขาก็เหมือนเขาก็ทำสกรีนเทสหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะครับแต่ก็เหมือนมีบางอย่างที่อาจจะยังไม่เฮียอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พอมั้ง
คนอื่นออกอัลบั้มกันหมดก็จะเหลือ3คนแต่ก็คงจะเป็นโปรเจกต์ของทางแคสติ้งโชคดีที่ทางแคสติ้งก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่เขาสู้กับพวกเราทั้ง3คนมากๆคือเขาไม่ทอดทิ้งเราเหมือนเขามีกลุ่มคนที่มั่นใจ D2B ที่สุดคือแก๊งแคสติ้งนี่แหละครับที่สู้สุดใจไม่ยอมปล่อยเราไปที่อื่นแบบบางทีเขาสามารถที่จะแบบไม่ทำแล้วก็ได้ไม่ดันเด็ก3คนนี้แล้วก็ได้แต่เขาเชื่อว่า3คนนี้มันได้พี่แหม่มก็พูดกับผมตลอดว่าเพราะพี่เชื่อว่ามันได้เว้ยแต่ไม่รู้ว่ามุมไหนอ่ะที่ไม่รู้อ่ะแต่ว่าคนที่มองขาดคงจะเป็นเฮียแต่มันจะไปจบตรงไหนเขาไม่รู้ครับในกับ3คนนี้นะครับเขาก็เลยไหนๆก็ไหนไอคนที่เขามั่นใจอ่ะ3คนอ่ะเอามารวมกันเลยเอามารวมกันเลยก็มารวมกันแล้วก็เริ่มจัดคลาสที่ได้เรียนร้องเพลงร่วมกันเพื่อดูนิสัยใจคอว่าเอามารวมกันแล้วมันทะเลาะกันไหมเขาทะเลาะกันหรือเปล่าอยู่ด้วยกันได้ไหมปรับตัวยากไหมไม่เลยเพราะผมก็จะเป็นคนแบบอะไรก็ได้อ่ะไม่ได้มีอะไรขอแค่อย่ารุนแรงกับผมเท่านั้นเองหมายถึงว่าผมมาอยู่ของผมถ้าใครดีกับผมก็ดีแต่ถ้าใครแบบว่ามีอคติหรืออะไรไม่ค่อยเวิร์กผมก็จะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้แต่ละคนเสมอนะครับปรากฏว่าพี่ทั้ง2คนน่ะส่องด้านดีด้านเป็นมิตรด้านความเป็นห่วงเป็นใยดูแลให้กับผมส่วนผมก็ส่องกระจกด้านนั้นด้วยการ respect เขาเช่นกันก็เลยทำงานได้ราบรื่นครับเขาก็เลยมองเห็นว่าเฮ้ย3คนนี้อยู่ด้วยกันได้ก็เลยทำโปรเจกต์สกรีนเทสด้วยกัน First Meet ครั้งแรกเลยอ่ะพี่ที่เจอกับพี่บิ๊กครับในวันนั้นผมรู้สึกว่าดีนะไม่เหงาดีอ่ะมีพวกแบบพี่ๆมาอยู่ด้วยแล้วก็จำเนื้อน้อยลงดีเว้ยคือแล้ววันนี้ทุกวันนี้ก็ยังแฮปปี้กับการที่แบบร้องเพลงร่วมกันเพราะมันจำเนื้อไม่ต้องจำเนื้อเยอะแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันคอยแบบเวลาเรายิ่งเมื่อก่อนเราจะเป็นคนที่จะมีความเขินนิดหน่อยกับกล้องกับการที่จะต้องออกไปยืนหน้าเวทีแบบในการเป็นนักร้องแบบจริงจังอ่ะพอมันเอาเข้าจริงมันก็ประมาทเหมือนกันมันเลยมีเพลงซ่าสันๆขึ้นมานะครับเหมือนแบบเหมือนเก่าแต่เอาเข้าจริงก็แบบว่าหลบกันเหมือนกันเหมือนเป็นการคุยถึงคาแรคเตอร์ของพี่ๆกันเหมือนกันใช่ไหมฮะใช่แต่ว่าพอการมี3คนเนี่ยยังผัดกันวนขึ้นหน้าไงคือเราไม่ต้องแบบแบกรับแรงปะทะแต่คนเดียวนะครับอัลบั้มแรกเนี่ยใช้ชื่อ D2B เลยใช่ปะใช่ครับฮะผมไม่แน่ใจแต่ในฐานะคนฟังเพลงแล้วกันผมจะจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นศิลปินกลุ่มที่อาจจะไม่ใช่วงอะนะหมายถึงเป็นศิลปินบอยแบนด์เนี่ยใน1อัลบั้มเนี่ยพี่แดนมันจะมีอารมณ์แบบประมาณแบบอาจจะมีเพลงรวมเท่านี้เพลงอาจจะมีเพลงเดี่ยวของแต่ละคนเท่านี้เพลงแบ่งยังไงฮะ D2B คือตอนนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นที่ชัวร์เลยจะต้องมีโควต้าเพลงเดียวคนละเพลงแน่นอนที่เรารับรู้นะครับจริงๆ D2B มีแค่2ชุดอะของอัลบั้มเท่านั้นเองแต่ว่าเนี่ยก็รู้ว่าใน1อันเราก็จะเฝ้ารอว่าเพลงเดียวของเราจะเป็นเพลงไหนซึ่งเราได้ต่อนะฉันเราก็จะแอบส่องว่าพี่บิ๊กได้เพลงอะไรวะเพราะเขาจะส่งเป็นเดโมมาก่อนที่เป็นคนอื่นร้องไกด์มาแต่เขายังไม่บอกว่าเพลงเราเนี้ยสมมติว่า5เพลงเนี้ยจะเป็นเพลงของใครหรือเพลงไหนจะเป็นเพลงรวมหรืออะไรเราแต่ละคนก็จะแบบเลือกไปในใจว่าขอให้เพลงนี้เป็นเพลงของเราเถอะแล้วพี่แดนได้เพลงอะไรบ้างผมได้ต่อหน้าฉันนะ1เพลงในอัลบั้มอันนั้นมีร้องเดี่ยว1เพลงน่าจะนะไม่แน่ใจอ่ะเพราะมันจะมี3คนมีเพลง2คนผมจำไม่ได้นะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นเพลงร้องเดี่ยวน่าจะเป็นเพลงเดียวซึ่งต่อหน้าฉันอัลบั้ม D2B น่าจะเป็นเพลงช้าเพลงแรกที่ถูกปล่อยออกมาใช่ครับแล้วก็ซ่าสันๆแล้วก็คนใจอ่อนแล้วก็ไม่เปลี่ยนใจใครคนเดียวเท่ากับว่าปล่อยเพลงเดียว3เพลงเพลงกรุ๊ป1เพลงซึ่งเป็นเพลงเร็วที่เป็นเพลงหลัก4เพลงโปรโมทแสดงว่าต่อหน้าฉันเนี่ยน่าจะเป็นเพลงผมใช้คำว่าอะไรดีเพลงแจ้งเกิดได้ไหมเป็นเพลงใช่ครับเป็นเพลงแจ้งเกิดแต่ว่าไม่ได้อาจจะไม่ใช่เพลงที่แบบจุดให้มันขึ้นสู่จุดพีคจัดคือมันเป็นแจ้งเกิดที่รุนแรงแล้วแหละอุ้ยดังต่อหน้าฉันดัง แต่ว่ามันก็รุนแรงแหละแต่ว่าผมอยู่มหาลัยผมยังแบบต่อหน้าโอ้โหสนุกเลยแต่ว่าผมอาจจะรู้สึกว่าเพลงที่แบบดันขึ้นไปบนยอดพีคสุดคือคนใจอ่อนผมรู้สึกส่วนตัวนะรู้สึกแบบนั้นคนใจอ่อนใครร้องพี่บิ๊กครับ
พี่บิ๊กฉลองเพราะมันอาจจะแบบแมสมากๆเลยแฮปปี้ไหมครับพอมันได้แบบปลดปล่อยเพลงของโทษนะครับเพลงของกูมาแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่แดนมันก็สมใจแล้วก็ถึงผมว่าแค่ได้ในวันที่ได้เข้าห้องอัดจริงๆจังๆนั่นก็คือฟินที่สุดละว่านั่นก็จะแบบว่าในที่สุดเราก็ได้เข้าห้องอัดแล้ว2 ปีตอนเป็นศิลปินฝึกหัดมีโมเมนต์เฟลไหมไม่มีเลยเพราะว่าผมแค่ได้เซ็นสัญญาที่ IS เรารู้ว่าได้ฝึกได้มีโอกาสเป็นเด็กฝึกหัดจริงจังอ่ะอันนั้นน่ะผมพอใจมากๆแล้วนะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ามันจะไม่ได้ที่นี่วิชาที่ผมได้2 ปีจากเหล่าคุณครูทั้งครูสอน acting ครูสอนร้องเพลงครูสอนการแบบเพอร์ฟอร์มบนเวทีครูที่มาสอนเราแบบตอบบทสัมภาษณ์ต่างๆเหล่านี้ฮะมันเป็นกำไรชีวิตของผมสุดๆแล้วผมคิดว่าวิชาเหล่านี้ผมต่อยอดได้อีกคือผมไม่ได้ว่าผมว่าผมเฟลจากที่ IS แล้วผมจะหยุดนะผมคิดว่าคนอย่างผมน่าจะไปต่อมองสเต็ปไปแล้วว่าถ้าไม่ได้ฉันจะทำอะไรใช่เพราะผมตั้งใจเรียนมากเลยเพราะว่าผมอยากได้วิชามาเยอะที่แบบที่มันจะต้องพัฒนาตัวเรามากขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็มองว่าแน่นอนการที่เรายังถูกปฏิเสธจากที่ต่างๆแสดงว่าเรายังไม่คู่ควรผมรู้สึกแบบนั้นเสมอนะฝึกคิดยังไงพี่แดนมันอาจจะเกิดจากการที่ผมโดนปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนประถมแล้วแหละเพราะว่าเป็นเด็กกิจกรรมมากๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าผมเริ่มประกวดอย่างจริงจังเป็นเจ้าพ่อแบบกิจกรรมเลยนะตอนป .4 ครับถามว่าไอ้ประกวดเหล่านั้นเนี่ยมันให้อะไรกับเราแบบมันปลูกฝังมุมมองอะไรกับเราเกี่ยวกับเรื่องการจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับครับผมไปเนี่ยมันไม่ได้แบบชนะที่1ตลอดเวลานะแบบอย่างมุดเล่นการอ่านพนสนอเนี่ยครับพอผมไปประกวดเนี่ยผมก็บางแมตช์ก็แพ้คุณครูชื่อคุณครูช่อทิพย์นะครับเป็นครูที่ส่งผลต่อชีวิตผมมากในเรื่อง mindset นี้ทุกครั้งที่แพ้นะบอกแดนไม่เป็นไรมึงเอาใหม่ครั้งที่แล้วมึงแพ้เพราะสิ่งนี้คือเมื่อก่อนการอ่านนสนอเนี่ยวิธีการประกวดก็คือบทที่เราจะอ่านเนี่ยมันจะถูกคว่ำหน้ากระดาษไว้เสมอครับเราเข้าไปเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะได้เห็นอะไรแบบเป็นกาบยานี11โครงสี่สุภาพหรืออะไรไม่รู้สมมติว่าถ้าเราเปิดขึ้นมาแล้วผมช็อกกับกาบยานี11แล้วเราอ่านผิดถูกคุณครูจะจำแล้วจะบอกว่ากลับไปปุ๊บอ่านแต่กาบยานี11เลยเพราะมันคือจุดด้อยที่ทำให้เราแบบไม่สามารถไปถึงที่1ได้มันก็ทำให้เราเรียนรู้ว่าอ๋อไอ้ที่เราไม่ได้ไปถึงเป้าหมายเราสุดท้ายมันก็แค่เรายังไม่คู่ควรกับตำแหน่งนั้นแล้วก็ถามตัวเองว่าอะไรล่ะที่เราขาดอะไรล่ะที่จะทำให้เราคู่ควรกับสิ่งนั้นเหมือนกับที่ผมบอกว่าผมขึ้นไปสกรีนเทสส่งให้เฮียแล้วโดนตีกลับมาผมก็จะเข้ามานึกกับตัวเองว่าอะไรวะที่จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้เฮียแบบไม่โอเคร้องดีพอหรือยังอาจจะยังไม่พอเพิ่มหน้าตาอาจจะไม่โอเคปรับดีวะทำยังไงวะจนกว่ามันจะคู่ควรสักทีครับแล้วเราก็มองว่าพอจากการที่เราประกวดเราจะรู้เลยว่านักร้องที่ประกวดด้วยกันเนี่ยมันไม่มีคนไหนบางคนที่ได้ที่1เคยตกรอบแรกมาตั้งหลายครั้งแล้ววันนี้เขาได้ที่1เราก็แบบมีโอกาสได้คุยว่าทำไมแบบอยู่คุณแบบพัฒนาแบบนี้เขาก็แบบใช้วิธีเดียวกันครับก็คือเขาก็รู้ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเขาพลาดอะไรเขาพลาดเรื่องการเลือกเพลงเขาเลือกเพลงง่ายไปคะแนนเพลงมันเลยน้อยลงอะไรพวกนี้เพราะผมชนะเพราะว่าผมเลือกเพลงยากคะแนนการเลือกเพลงชนะไปแล้วผมเลือกยศพลออย่างเงี้ยครับมันก็เราก็ได้เรียนรู้มาว่าความผิดพลาดมันอาจจะเป็นคำคมที่หลายๆคนเคยได้ยินนะว่าในทุกๆความสำเร็จความผิดพลาดมันคือ1ในเส้นทางนั้นที่ทุกคนจะต้องเจอแต่ถ้าเราผิดพลาดเช่นเราแพ้เพราะสิ่งนี้แล้วเรายังไม่พัฒนาในเรื่องนี้คุณก็จะแพ้ตลอดไปผมเชื่อแบบนั้นเหมือนกับเวลาพี่เล่นบาสพี่ก็จะรู้ว่าครั้งนี้เราแพ้เนี่ยโค้ชก็จะมาบอกว่าครั้งนี้เราแพ้เพราะอะไรครั้งหน้าเราคงจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ว่ะแต่ถ้าเกิดเล่นแบบเนี้ยแล้วแพ้กลับมาแบบมึงซ้อมเหมือนเดิมเลยเล่นแบบเดิมไม่ต้องแก้ไอ้นี่มึงก็ไม่ต้องพัฒนาเรื่องชุดลูกโทษหรอกในขณะที่มึงชุดลูกโทษพลาดไปมึงก็จะแพ้อย่างเงี้ยแหละแต่ว่าทีมที่ประสบความสำเร็จในด้านสมมติในด้านกีฬาเนี่ยจะเห็นเลยว่า
แบบปรับกลยุทธ์ตลอดเวลาเติมผู้เล่นใหม่แก้ปรับผู้เล่นเก่าย้ายโยกนั่นว่านี่คือความสำเร็จเพราะว่าไม่มีทีมไหนเมื่อฟุตบอลแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ต้องแพ้ซึ่งมุมคิดแบบนี้พี่แดนก็เลยผมเชื่อว่ามันก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกถึงขั้นว่าเฟลขนาดนั้นแต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบอยาก develop ตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อที่แบบจะไปให้มันถึงให้ได้ใช่ผมจะคิดว่าล้มเหลวได้แต่แบบผมยังไม่ล้มเลิกอ่ะแต่ว่าอยากรู้จริงๆครับตอน D2B อัลบั้มแรกแล้วมัน success ขนาดนั้นนะขออนุญาตถามเฉยๆรู้สึกยังไงก็สมใจเพราะว่าหญิงเยอะ ริมโอ้เวทีนี่พี่แดนคุยกันยังไงอ่ะ3คนอ่ะผมอยากรู้โมเมนต์คุยกัน3คนเล่าให้ฟังได้ป่ะ ผมเชื่อว่ามันจะเป็นข้อความที่แบบไอ้เหี้ยผู้ชาย3คนแล้วแบบมีหญิงกรี๊ดเยอะขนาดเนี้ยมันเป็นความตื่นตาตื่นใจครับของทุกคนว่าแบบโหเวทีแตกคนแบบทุบกระจกม่านรถตู้ปิดอยู่แล้วพอเปิดก็กรี๊ดปิดเงียบเปิดกรี๊ดปิดเงียบเปิดกรี๊ดปิดเงียบอย่างเงี้ยมันคือแบบโหนี่มันความฝันนะยิ่งกว่าความฝันอีกอะมันแบบมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตของพวกเรามากๆตราตรึงใจสุดๆนะครับแต่ว่าคือบทพูดมันไม่ได้มีชัดเจนอะแต่มันเป็นอารมณ์ซึ่งอารมณ์เหล่านี้มักจะอยู่ในรถตู้อะแบบโอ้ my god นี่แบบคนมันเยอะขนาดนี้เหรอวะเพราะเราก็เป็นเด็กธรรมดาจริงๆแล้วศิลปินก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งอะแต่ลองคิดกับคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยู่แล้วเจอครับอยู่ตื่นมาแล้วเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยโหมันแบบมหัศจรรย์รับมือมันไหวไหมรับมือกับความสำเร็จแบบนี้ไหวไหมในตอนนั้นหรือสบายอยู่แล้วกูรอมาตลอดผมคิดว่าผมค่อนข้างนิ่ง ผมเห็นภาพเหล่านี้แบบซ้อมไว้ในหัวมากเลยบ่อยแล้วพี่แดนมีชัดเจนว่าโอเคภาพมันคือแบบนี้ภาพของพี่บิ๊กกับภาพของพี่บีมครับตอนที่มันซักเซสแบบเนี้ยเขาเป็นภาพเดียวกันกับพี่ปะผมคิดว่าเขาขับเคลื่อนด้วยหญิงกรีดปะผมไม่แน่ใจผมไม่ได้เคยคุยกันว่าพี่ขับเคลื่อนด้วยหญิงด้วยหญิงเหมือนผมหรือเปล่าวะไม่เคยคุยแต่ว่าพี่บีมน่าจะดูช็อกที่สุดคือแบบเพราะเขาอาจจะไม่ได้เคยฝันถึงเรื่องการเป็นศิลปินเลยเขาเป็นสายวิศวะแล้วก็เป็นเด็กเรียนมาตลอดแต่นี่เป็นโอกาสในชีวิตที่เขาเลือกที่จะออกนอกคอมฟอร์ตโซนของตัวเองแล้วก็เอาสักทีวะอยู่ๆแล้วมันก็พีคเลยพีคแล้วมันทุกอย่างมันใหม่หมดเลยลองนึกอันนั้นผมก็นึกแทนเขาไงว่าถ้าผมเป็นเขาเป็นเด็กเรียนมากๆอยู่แต่แบบเพื่อนแค่กลุ่มผู้ชายนิดหน่อยแล้วก็วันๆก็เรียนอยู่แต่วิศวะไงครับใส่เสื้อช็อปเครื่องยนต์แล้วอยู่วันนึงแล้วแบบปุ้งหญิงกรี๊ดเรียกแบบว้าวพี่บีมนั่นอย่างนี้เขาคงแบบตื่นตาตื่นใจมากเลยครับพี่บิ๊กน่าจะคล้ายๆแดนคือเขาก็เป็นคนที่ตั้งใจมากๆที่จะเป็นศิลปินอยู่แล้วแอนคิดว่าความรู้สึกน่าจะคล้ายกันคาแรคเตอร์3คนใน D2B อะครับมันถูกวางยังไงอะครับไม่มีครับผมว่ามันไม่ได้มีเหมือนในยุคนี้ที่เป็นเมนร้องเมนเต้นไม่มีแต่ว่าเขาอาจจะเห็นตั้งแต่เราอยู่ด้วยกันแล้วเพราะเอิญว่าคาแรคเตอร์เราแตกต่างกันอยู่แล้วอะครับจนเราจะเริ่มรู้ว่าเราแตกต่างกันจากเพลงที่โปรดิวเซอร์เขาส่งให้เราร้องเดี่ยวนี่แหละแล้วเราก็ถึงได้รับรู้มาว่าอ๋อเขาเป็นคนมองเราแบบนี้มองแดนเป็นคนแบบนิ่งๆแบบพูดตรงไปตรงมาชัดเจนเนี่ยก็เป็นแบบต่อหน้าฉันตรงๆไปเลยนะครับบิ๊กเขาจะมีมุมแบบขี้งอนน้อยใจบ้างนิดหน่อยเขาก็จะได้แบบคนใจอ่อนใจพี่บีมเขาก็จะเป็นคนแบบอบอุ่นสดใสล่าเริงก็ได้เพลงไม่เปลี่ยนใจเธอคนเดียวแบบรักคุณหนูหน่อยเราก็มาแกะจากเพลงเดี่ยวนั่นแหละเพราะว่าอัลบั้มที่2อ่ะเขาก็เดินทางนี้เหมือนกันหมายถึงว่าโปรดิวเซอร์ก็ส่งเพลงทิศทางแบบเนี้ยมาให้เราร้องเดี่ยวเหมือนกันเราก็เลยรู้ว่าอ๋อเริ่มรู้จักคาแรคเตอร์ตัวเองจากเพลงของตัวเองนี่แหละเขาบอกว่าพี่แดนเนี่ยจะขี้อายหน่อยไม่หน่อยอ่ะขี้อายเลยแต่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยผมเชื่อว่าเลยรีแอคความขี้อายด้วยการอาจจะไม่ค่อยพูดไม่กล้ามองผู้คนใดๆมันก็เลยถูกแฟนเพลงบอกว่าพี่แดนเก๊กว่ะกระแสตอนนั้นมันโดนอะไรบ้างแล้วรับมือกับมันยังไงครับพี่คือพอมันดังมากมันก็เข้าถึงทุกคนในประเทศจริงๆนะครับแล้วก็เราก็น่าจะเป็นคนเดียวในวงที่โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะที่สุดในเรื่องของ
การหยิ่งการเก๊กหรือว่าอาจจะแบบหน้าตาสีผิวอะไรพวกเนี้ยเมื่อก่อนมันจะยังไม่แบบเท่าเทียมกันขนาดนี้การบูลลี่ยังไม่รุนแรงขนาดนั้นมันเทรนเขาเรียกอะไรเทรนตีน่าจะใช่ใช่ครับแล้วก็จะแบบโดนเปรียบเทียบเรื่องสีผิวอะไรเพราะอย่างเงี้ยครับแต่ว่ารู้สึกอย่างไรก็แรกๆครับแรกๆที่เริ่มรู้สึกว่าทำไมเราต้องแบบโดนโจมตีอยู่คนเดียววะครับก็มีเคยกับเข้าไปคุยกับเฮียนะแล้วก็บอกว่าไม่อยากทำแล้วจริงๆไม่อยากทำเพลงแล้วถ้าเกิดว่าทำเพลงมันจะแบบออกอัลบั้มแล้วมันจะต้องโดนด่าเยอะขนาดนี้ก็มีโมเมนต์นี้มีครับก็เลยแบบคิดว่าจะไม่ทำแต่ว่านี่ผมก็เคยได้มีโอกาสพูดไปบ้างในบางที่ว่าแล้วสิ่งที่ผมกลับมาร้องเพลงลุยต่อเพราะว่าเฮียบอกมึงโฟกัสแต่คนที่ด่ามึงจริงๆอะวะมึงไม่โฟกัสคนที่แบบชื่นชมมึงเลยเหรอซึ่งมึงไปดูไอ้นั่นอะเยอะกว่านั่นก็คือเป็นคำพูดเปลี่ยนชีวิตของผมเหมือนกันแล้วผมก็เอาแนวคิดนี้มาใช้แบบตลอดชีวิตในทุกๆเรื่องเลยเหมือนกันว่าเวลาผมโดนวิพากษ์วิจารณ์บางทีมันแบบแน่นอนความเป็นมนุษย์นะสมองมนุษย์เนี่ยมันจะจับไอ้อะไรที่มันเป็นภัยต่อเราเสมอทั้งที่มันสิ่งนั้นมันมีคนชม10 คนคนด่าเราคนเดียวอ่ะโอ้โหเรื่องด่านี่มันใหญ่โตสุดๆแบบจนกลบไอ้เสียงชื่นชมความรักในตัวเราไปหมดเลยอ่ะแต่ตอนหลังผมก็ฝึกนี่พวกนี้เป็นทักษะผมก็ฝึกว่าแบบโฟกัสคนชมโฟกัสคนชมโฟกัสคนที่ชื่นชมเราแต่ว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ปัดทิ้งนะดูว่าเขาพูดถึงเราอะไรแล้วก็ไม่เอาอารมณ์ไปคือเวลาเราโกรธกับคำข้อความในข้อความเนี้ยเพราะเราเอาอารมณ์อะไปใส่คือตีความว่าเขาคงพูดหน้าตาเขาคงแบบนี้แหละแบบแดนมึงมันขี้เก๊กกว่าแม่งอย่างเงี้ยคือไปคิดว่าแทนแบบนั้นหลังๆผมจะไม่เอาลมเข้าไปในคอมเมนต์เลยมันก็แค่เป็น1 ตัวอักษรว่าแบบหรือเปลี่ยนคำในใจว่าคุณเก๊กไปหน่อยนะผมว่าคุณน่าจะยิ้มบ้างอะไรแบบนี้คือตัดเรื่องอารมณ์ทิ้งเปลี่ยนให้มันเป็นคำวิจารณ์เชิงบวกไปแล้วกันแต่เรื่องเสียงพี่แดนจะถูกชมเยอะมากว่าแบบเฮ้ยใน3 คนถ้าเอาแบบการร้องที่แข็งแรงหน่อยหรือใดๆก็จะเป็นพี่ครับอันนี้พี่ก็รู้อยู่แล้วใช่ครับซึ่งอีก2 คนเขาก็ไม่ได้มาซีเรียสถูกไหมงั้นแดนก็ร้องเยอะๆไปอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าในวันที่เรารวมตัวกันนะเรารู้สึกขอบคุณทีมที่ปั้นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพราะว่าแต่ละคนช่วยทดแทนในบางมุมของซึ่งกันและกันจริงๆเราทั้ง3 คนก็รับรู้ในเรื่องนี้กันเสมอว่าแบบในเชิงเสียงร้องถ้าเป็นเพลงที่มันยากจริงๆหรือต้องการความแข็งแรงในเสียงจริงๆนะครับก็ให้แดนไปให้แดนร้องเลยถึงขนาดบางทีแบบพี่บิ๊กพี่บีมบอกเลยว่าท่อนนี้ให้แดนเถอะผมร้องไม่ได้ร้องไม่ไหวหรือบางเพลงที่มันจะต้องเป็นเสียงเขาถูกวางว่าเป็นเสียงผมแล้วผมว่าเพลงเนี้ยมันนุ่มมันน่ารักกว่านั้นน่ะผมก็บอกว่าให้พี่บีมร้องเถอะแต่พวกนี้คือมันจะเข้ามันจะดีเป็นส่งผลกับเพลงมากกว่า D2B ออกมาที่เป็นสตูดิโออัลบั้มจริงคือ2 อัลบั้มถูกไหมใช่ครับแต่ว่านอกนั้นจะมีอัลบั้มพิเศษโน่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยครับดีที่สุดในการเป็น D2B ของพี่แดนคืออะไรประสบการณ์ชีวิตครับประสบการณ์ชีวิตที่หาไม่ได้จากที่ไหนเลยที่แบบถ้าอยู่ต่างจังหวัดเหมือนเดิมหรือว่าไม่พยายามไล่ล่าตามหาความฝันนี้ให้มันสำเร็จเนี่ยผมอาจจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบินอะไรก็ได้ตอนสมัยก่อนอาจจะแพงเดี๋ยวนี้มันอาจจะมีแบบว่าโลคอสแล้วก็ได้แต่ว่าอาจจะทำได้อาจจะแบบไม่ได้ขึ้นเครื่องบินในเร็ววันนั้นแต่เมื่อก่อนการขึ้นเครื่องบินเป็นอะไรที่แบบเรื่องใหญ่ต้องไฮโซมากแบบสุดคือจำได้ว่าแบบรัดเข็มขัดไม่เป็นแล้วก็ยังมาช่วยกันกับพี่บีมมันรัดเข็มขัดไงวะมันตื่นเต้นมากเลยแล้วก็ได้กินหรูอยู่แพงมีคนดูแลเต็มที่มีความรักจากแฟนๆไปที่ไหนมีของมาให้มีความห่วงใยแบบเต็มไปหมดผมโอ้โหผมโชคดีมากๆเลยอะที่ได้เป็น D2B แล้วประสบความสำเร็จแบบนี้แล้วก็มีคนรักมากขนาดนี้ไงครับมันก็เลยสิ่งนี้ก็พยายามเตือนตัวเองตลอดเวลาในการแบบใช้ชีวิตซึ่งมันโอเคในความเป็นวัยรุ่นมันอาจจะหลงละเลงบ้างในชื่อเสียงในอะไรต่างๆแต่ว่าก็ยังคอยแวะมาเตือนตัวเองว่าเราอยากจะทำตัวให้เป็นคนที่ไม่ทำให้คนที่รักเราอ่ะผิดหวังให้ได้ที่ผ่านมาแฟนคลับเนี่ยเป็นคนที่ดึงให้ผมกลับมา
สู่ลู่ทางของคนที่ดี ยังเป็นใช้คำว่าเป็นคนที่ดีได้อยู่อะครับ ครับ เพราะว่าผมนี่สุ่มเสี่ยงมากชีวิตแบบว่าจะเละ จะเตลิ เทะ ด เลยก็ได้ จะเตลิดอย่างเงี้ยเหรอ จะเละเทะเลยก็ได้ครับ เพราะว่าผม อ่า ก็เป็นผู้ชายดิบๆคนหนึ่งที่ก็ไม่ได้เรียบร้อยมากก็เกเรได้แต่ถ้าจะทำก็ทำสุดได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกงั้นแต่ว่าไอสิ่งเหล่านี้ยิ่งวันที่เรามีทั้งชื่อเสียงมีทั้งเงินทองมีทั้งทุกอย่างพร้อมที่จะเละเทะได้เต็มที่อ่ะ ครับ อยู่แล้วอ่ะหน้าแฟนๆผมนี่แหละ ที่ดึงกลับมา ก็เลยพยายามแบบตั้งสติ ดึงพอจะเละก็ดึงพอจะอะไรก็พยายามดึงกลับมาครับ ผมอยากรู้พี่แดนของขวัญจากแฟนคลับที่แบบพี่แดนแบบมันจำได้แบบไม่ลืมหรือมันแปลกมากๆอะไรเงี้ยมีบ้างไหมพี่ หรือก็หรือมันก็เป็นของขวัญทั่วๆไป ใช่ของขวัญเนี่ยมันจะเป็นทั่วๆไป อ่าฮะ แต่สิ่งที่จำได้ไม่มีวันลืมเลยคือเป็นสิ่งที่แฟนคลับทำเพื่อแสดงว่าเขาอะรักเรามากจริงๆ ก็คือสักหน้าเราตรงแบบจุดซ่อนเลนแบบตรงเนี้ยลากลงไปเป็นหน้าแดน ตรงท้องน้อยอย่างเงี้ยเหรอ เราไม่รู้นะเขาไม่เคยเปิดให้ดูว่าเขาลงไปข้างในหรือเปล่า แต่ว่าคือเราเปิดตรงนี้เปิดโชว์ได้ไงแล้วเห็นเป็นหน้าเรารู้สึกว่าโหคือเขาต้องรักมากแค่ไหนเพราะจะติดกับเขาไปตลอดชีวิตต่อหรือต่อให้เขาลบมันที่เขาโตขึ้นอ่ะมันก็ยังมีร่องรอยบางอย่างเหลืออยู่รู้สึกว่าตอนนั้นแบบอึ้งมากเลยอ่ะแต่ก็เลยเข้าใจว่าเขาคงแบบเขาคงรักแล้วก็ชื่นชอบเรามากจริง วันที่พี่เบ๊กเกิดอุบัติเหตุ ครับ รู้สึกไงครับ อันนี้ขออนุญาตแฟนคลับนะครับ ครับ ต้องกลับไปโมเมนต์ คือวันที่ สักครั้ง เกิดเรื่องอ่ะไม่ได้ก็แค่ตกใจว่าคือเกิดอุบัติเหตุ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้รุนแรงแบบขนาดนั้นคือเขาก็ชู2 นิ้วละไม่มีอะไรก็คือเป็นรถเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไปโรงพยาบาลแล้วก็ได้สติดีปกติ ครับ แต่ว่าไอ้วันที่ช็อกเลยก็คือพอรู้ว่าพอตรวจแล้วรู้ว่ามีแบบเชื้อราที่สมองของเขาอะเราต้องผ่าตัดสมองอะอันนั้นน่ะเริ่มรู้สึกว่ามันร้ายแรงแล้วก็ตอนนั้นอะที่คิดว่าจะยังไงต่อไปดีแล้วจะช่วยเหลือพี่บิ๊กให้เขาแบบกลับมาได้ยังไงบ้างนะครับตอนนั้นก็คือคิดแค่นั้นว่าอยากจะให้พี่เราหาย แล้วพอมันเริ่มหนักขึ้นหรือใดๆอะไรอย่างเงี้ย ครับ ในมุมที่อยากจะช่วยพี่บิ๊กผมเชื่อว่าทุกคนแน่ ครับ ๆแต่ในมุมของพี่แดนกับพี่บีมเองล่ะ D2B มัน ครั จะ บ เดินยังไงต่อ หรือแม้กระทั่งตัวพี่แดนเองได้คิดไหมครับว่า แล้วมันจะยังไงต่อวะอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นคิดว่าจะไม่ร้องเพลงแล้วล่ะก็จะเลิกเพราะว่าพี่บีมเองก็เริ่มไปเรียนต่อภาษาอะไรแล้วซึ่งนั้นก็คิดว่าเขาน่าจะมองว่าเขาคงอยากจะกลับไปทำงานด้านที่เขาเรียนมา ครับ ส่วนผมเองก็ไปเรียนดนตรีละเป็นเรียนแบบซาวด์เอนจิเนียร์อะไรพวกนี้ครับเพื่อมองว่าก็คงจะไปเป็นเบื้องหลังแล้วล่ะพยายามเริ่มหาที่ทางใหม่นิดหนึ่งแต่ไม่ได้คิดว่าจะ ไม่ได้คิดว่าจะกลับมาร้องเพลงจริงๆก็ส่วนตัวแล้วคิดว่าไม่น่าจะกลับมาแล้วพอเวลาผ่านไปเฮียก็เลยเรียกคุยเพราะว่าตอนที่จะประสบอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเฮียไม่คุยอะไรกับเราเลยนะคือไม่เรียกคุยใดๆทั้งสิ้นปล่อยให้เราตกผลึกในชีวิตของเราเองแล้วพอเวลาผ่านไปสักระยะเฮียถึงคุยมาว่าอ่ะเอายังไงกันต่อไปจะเฮียไม่ได้ว่านะว่าไม่ได้บังคับนะว่าจะให้ร้องต่อไปไหมหรือจะไม่ร้องแล้วแต่เฮียก็แค่บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ร้องเนี่ย D2B ก็จะจบแค่นี้แหละแต่ถ้าเกิดว่าเราสองคนกลับมาร้องเพลงด้วยกันต่อไปเนี่ยยังไงแดนก็เป็นแดน D2B บีมก็เป็นบีม D2B ทุกครั้งที่เราปรากฏตัวแฟนคลับก็ยังจะนึกถึงพี่บิ๊กเสมอแล้วเราก็จะยังมีโอกาสในการร้องเพลงพี่บิ๊กในคอนเสิร์ตที่ให้แฟนคลับได้ร้องแทนเสียงของเขาครับก็แล้วแต่ให้ไปตัดสินใจเอาเองเราก็เลยถ้าเกิดว่าการที่เราจะได้ร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ได้ตามสิ่งที่เฮียบอกจริงๆเราก็จะลองทำดูซึ่งพอทำแดนบีมอัลบั้มแรกมันก็เป็นแบบที่เฮียบอกจริงๆคือทุกคนก็ยังนึกถึง D2B หรือแม้กระทั่งนี่เรานั่งคุยกันเรายังคุยถึงเรื่อง D2B เรายังมีโอกาสได้คุยถึงพี่บิ๊กใน
มุมต่างๆรอยยิ้มของเขาคาแรคเตอร์ที่ทำให้เรายิ้มกันได้ มันใจหายขนาดไหนพี่ วันที่แบบรู้ว่าแบบพี่บิ๊กไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยสำหรับพี่แดน มันใจหายแน่นอนนะครับใจหายแน่นอน เพราะว่ามันก็คือต่อให้ช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันประมาณ2 ปีกว่าๆในการทำอัลบั้มนะครับมันเพียงพอให้เราได้รักกันแล้วก็สนิทสนมกันเพียงพอ เพราะว่าแทบจะทุกวันตอนตั้งแต่เป็น D2B อะครับคือเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเพราะมันต้องทัวร์ มันต้องทัวร์แล้วก็เจอเรื่องดีเจอเรื่องร้ายเจอด้วยกัน ปัญหาที่เราปรึกษาคนอื่นไม่ได้เพราะเขาคงไม่เข้าใจมุมของพวกเรา3 คนหรอกก็ปรึกษากันเอง แก้ปัญหากันเองสุมหัวกันแล้วก็หาทางออกร่วมกัน มันก็เลยเป็นเพลงแบบนายเจ็บฉันเจ็บที่ผมแต่งขึ้นมา เพราะว่ามันก็เป็นมุมนั้นจริงๆว่าเราอยู่กันด้วยกันจนเราเข้าใจอีกคนหนึ่งแล้วอะไม่ต้องบอกแบบสมมุติว่าทีมเสื้อผ้า ครับ ส่งแบบมาว่าอัลบั้มชุดนี้ เราจะแต่งตัวกันแบบนี้นะ อือหือ เราจะคุยกันเลย รู้เลยพี่บอกดูไอ้บิ๊กไม่เอาหรอกชุดนี้เขาดูนะนึกออกว่ามันจะรู้หมดแล้วอะว่า คนนี้ไม่ชอบอะไร อ่าฮะ หรือแบบของกินอะ ครับ เราก็จะรู้กันแล้วว่าไอ้ยอันนี้สมมุติว่าอีกคนนึงไปฉี่ก่อนที่เขากำลังจะสั่งอาหารกันเวลาไปทัวร์ไปอะไร อ่า พอเจ้าภาพจะสั่งอันนี้ให้เราก็จะบอกแทนกันนะว่าวันนี้ไม่ทานอันนี้นะครับวันนี้ไม่กินคือมันเพียงพอที่จะทำให้เราได้รู้จักกันมันเป็นทางลัดของการสร้างความสัมพันธ์สุดๆเลยสำหรับพวกเราก็เลยเหมือนเราเสียเพื่อนที่ดีไปอีกคนหนึ่ง แสดงว่าการที่พี่แดนกับพี่บีมตัดสินใจที่จะกลับมาทำแดนบีมเนี่ยมันคือเพื่อให้ทุกคนและพี่บิ๊กยังคงอยู่ในความทรงจำ ใช่ครับ แล้วก็เนี่ยเหมือนคำที่เฮียบอกวันนั้นเนี่ยตอนที่รู้ว่าจะมีคอนเสิร์ต D2B กลับมาอีกครั้ง ครับ แล้วมีการทำโฮโลแกรมของพี่บิ๊กโหมันย้อนไปถึงคำพูดเฮียในวันนั้นเลยอะว่าแบบนี่แหละ ผมว่านี่คือเขายังอยู่ เมื่อก่อนจะอยู่แค่ในความทรงจำวันนี้เราเห็นเขาชัดขึ้นเรื่อยๆเสียงเขาล่าสุดคือร้องเพลงด้วยกันแล้วอะเพลงใหม่ด้วยกันแล้วฮะแล้วเราว่ามันเติมเต็มพวกเราแล้วก็เติมเต็มแฟนคลับถามว่าแล้วมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอมีคนเคยถามว่าแบบเอ้ยทำไมคุณถึงเป็นแบบแฟนคลับ D2B เหนียวแน่นขนาดนี้มันแบบมันจะคลั่งไปเกินไปไหมผมก็มีโอกาสได้คุยกับแฟนๆแล้วผมก็ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขารักเราได้ขนาดนี้หรือเขาอินกับเพลงเดิมๆของเราเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วอยู่ครับปรากฏเขาบอกว่ามันคล้ายๆมันเหมือนกับTime Machineแล้วก็มันเหมือนกับแบบไดอารี่เป็นเพลงทุกเพลงของเรามันหรือใบหน้าของเราอ่ะมันเหมือนเป็นการจดบันทึกความทรงจำแต่ละอย่างในชีวิตของพวกเขาในอดีตเสมอเช่นเขาเคยฟังเพลงนี้ในช่วงที่จีบกับแฟนใหม่ๆครับพอเพลงนี้ขึ้นมามันไม่ได้นึกถึงหน้าเรานะแต่นึกถึงช่วงเวลาดีๆในชีวิตของคนแต่ละคนที่เพลงนี้ไปแปะอยู่กับสถานการณ์ไหนในชีวิตของเขาเขาจำได้ว่าตอนเพลงนี้ขึ้นมาตอนดูรายการเพลงนะแล้วเขาขอพ่อให้ไปแบบขอพ่อไปดูคอนเสิร์ตของ D2B ที่มาทัวร์ในจังหวัดเขาอะแล้วเขาทะเลาะกับพ่อแบบแล้วแบบพ่อไม่ยอมให้ไปเลยพวกนี้ครับก็ทำให้เขาได้นึกถึงแบบช่วงเวลานั้นแล้วก็นึกถึงพ่อเขาแล้วเนี่ยวันนี้พอเขาโตขึ้นแล้วเนี่ยแบบพ่อเขาก็อนุญาตแล้วนะเขาเก็บเงินเองได้แล้วเขาแล้วเลยแบบคิดว่าถ้าเกิดว่าโตขึ้นนะเขาจะเก็บเงินเองให้ได้เพื่อแบบไม่ต้องขอพ่อขอแม่เพื่อไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการที่จะเรียนให้ดีทำงานให้ดีนะครับก็คือว่าอ๋อนี่เองที่มันเป็นเสน่ห์หรือคุณค่าของเพลงในอดีตยุคนั้นมันแบบ D2B fever ใช่จริงๆเหมือนกันใช่ครับซึ่งถ้าถามกลับไปว่าใน2อัลบั้มของ D2B นะพี่แดนผมอาจจะแบบนิดเดียวสมมุติว่าถ้าเกิดสักเพลงหนึ่งที่พี่แดนคิดว่าแบบมันชอบที่สุดฝังใจที่สุดมีสตอรี่ที่สุดกับเพลงของ D2B อาจจะเป็นเพลงที่พี่ร้องหรือพี่ไม่ได้ร้องถ้าสำหรับผมก็ต้องเป็นเพลงต่อหน้าฉันครับเพราะว่าเพลงนี้คือเป็นเพลงที่บอกว่าความฝันของเราสำเร็จแล้วเป็นสิ่งที่ตามล่ามาตลอดทั้งชีวิต
มันแบบมันสำเร็จละมันคือเพลงแรกที่ได้ปล่อยออกไป เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ถูกตัดเป็นทีเซอร์ตอนเปิดตัวของ D2B ด้วยอะครับ ครับแล้วหลังจากนั้นมัน D2B ก็พาพี่แดนไปอีกโหแบบว่ามหาศาลมากใช่เป็นสิ่งที่เหนือจินตนาการละทั้งหมดเลยคือเป็นอันนั้นไม่ได้มีภาพอะไรอยู่ในหัวละเป็นแบบไปไหนก็กำไรล้วนๆอย่างเงี้ยเหรอโอ้กำไรล้วนๆไม่มีไปเล่นหนังไอ้นี่ไม่มีอยู่ในหัวเลยว่าจะเป็นแบบพระเอกหนังได้เพราะอย่างที่บอกว่าผมจะมีปมเรื่องเนี้ยเสมอเรื่องแบบรูปลักษณ์เรารู้สึกว่าพระเอกมันต้องหล่อเท่เรื่องแรกของพี่คือแสบสนิทปะหนังเล่นด้วยกันก่อนเรื่องสังหรณ์สังหรณ์ใช่แล้วก็ต่อมาก็เป็นแสบสนิทถ้าแบบเป็น D2B คือสังหรณ์ใช่แต่ถ้าเป็นพี่แดนเดียวเป็นแสบก็คือเป็นแสบสนิทใช่ซึ่งทุกวันนี้ยังมีคลิปอยู่เลยโคตรมันเลยซึ่งแล้วหลังจากนั้นก็แต่งเพลงพี่แดนแต่งเพลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เริ่มออกอัลบั้มเลยนิดนึงก็เริ่มแต่งเลยแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกันเป็นโครงสร้างเดียวกันคือผมไม่อยากแต่งเพลงมากอยากมีเพลงที่ตัวเองแต่งแต่ก็แต่งเข้าไปแล้วก็ไปยื่นให้ทีมโปรดิวเซอร์ไปยื่นให้เฮียไม่ผ่านไม่เอาไม่ดนตรีตกกลับมาตลอดแต่งเป็นเป็น100เพลงก็ใช้กฎเดียวว่ามันยังไม่คู่ควรเว้ยก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้คู่ควรจนมันมาคู่ควรตอนนายเจ็บฉันเจ็บนั้นคือเพลงแรกนายเจ็บฉันเจ็บนี่คือเพลงแรกที่พี่แต่งแล้วออกสู่สาธารณชนใช่ถึงแม้จะไม่ได้ตังก็ตามแต่ว่าโคตรดังพี่แดนทุกวันนี้ยังล้อผมยังเล่นล้อกับเพื่อนอยู่เลยตอนนั้นครับเพื่อนเจ็บใช่ก็นั่นแหละก็ได้มีโอกาสได้เขียนเพลงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บิ๊กใช่ป่ะครับแล้วก็เฮียได้มีโอกาสฟังแบบฟังตอนผลงานนั้นน่ะออกแล้วว่ามันส่งผลยังเพราะว่าผมไม่ได้บอกเฮียผมจะทำเพลงนี้คือผมแต่งเสร็จแล้วก็ผมก็โทรหาพี่บีมตอนมันดึกมากแล้ว4-5 ทุ่มได้อัดกันจริงๆก็วันตี 1มันก็หาห้องอัดคือแบบพี่โปรดิวเซอร์ที่รู้จักขอเข้าไปอัดก่อนแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ไปจำได้ว่าไปยื่นที่สถานีวิทยุเองคือโทรไปที่สถานีวิทยุน่าจะแต่ว่าเป็นคลื่นของ RS นี่แหละว่าขอเพลงเนี้ยแทรกเปิดให้หน่อยไปเองเลยจำได้ว่าอัดเสียงเสร็จแบบเกือบเช้าก็ต่อเลยแบบขอไปเปิดเลยก็เช้ารุ่งขึ้นก็ได้เปิดเพลงนี้คือแสดงว่านายเจ็บฉันเจ็บไม่ได้ขออนุญาตเฮียคือเป็นเพลงที่พี่แดนแต่งเพื่อฟีลลิ่งถึงพี่บิ๊กจริงๆใช่ครับแล้วก็เลยเรียกพี่บีมาใช่ครับบอกว่านั้นผมอัดด่วนเลยผมแต่งเพลงให้บิ๊กพี่มาช่วยกันร้องหน่อยไหมอย่างเงี้ยเขาบอกเอาสิก็ครับแล้วคือวันออกมาก็ปล่อยฝากขึ้นวิทยุเลยใช่ครับแล้วพอหลังจากนั้นสื่อต่างๆก็เริ่มเอาเพลงนี้ไปประกอบกับตอนทำข่าวของพี่บิ๊กก็นั่นก็เป็นครั้งแรกที่เฮียมีโอกาสได้ฟังว่าสิ่งที่แดนทำครับมันผลลัพธ์มันออกมาประมาณไหนหลังจากนั้นเนี่ยเฮียก็จะเริ่มเป็นแบบมาร์กไว้แล้วว่าใน1อัลบั้มต้องมีเพลงแดน1เพลงแต่ก่อนหน้านั้นมันก็จะเป็นเพลงลองๆครับเป็นเพลงแบบแท็กที่9แท็กที่8ถ้าเป็นเทปก็เป็นหน้า B ไปใช่ครับแต่สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์ที่สุดเลยคือตอนอัลบั้มแดนบีมอัลบั้มที่3ของแดนบีมคือเพลงเวลาไม่เคยพอเพลงนั้นน่ะตอนแรกเนี่ยมันอยู่เพลงอันดับที่10ตอนเรียงในกระดานเป็นเพลงสุดท้ายในอัลบั้มแล้วเขาก็ประกาศเพลงโปรโมทมาเรื่อยๆว่าเพลงแรกโปรโมทเพลงนี้นะแล้วก็บอกเพลงต่อไปจะโปรโมทอะไรแล้วก็บอกว่าเพลงเวลาไม่เคยพอเลยตกใจเลยแบบเฮ้ยเพลงนี้เลยเหรอแบบทำไมพี่เลือกขายเฮียผ่านบอกเขาไม่ได้ขายเฮียจิ้มมาว่าเอาเพลงแดนโปรโมทเลยก็คือเวลาไม่เคยพอเราก็แบบก็รู้สึกว่าโอเคนั้นเราเริ่มได้รับการยอมรับแล้วหลังจากนั้นก็งานแต่งเพลงก็ทำมาเรื่อยๆครับอยากให้เข้าไปดูในวิกิพีเดียของพี่แดนก็ได้นะทำไว้ละเอียดมากเลยพี่เยอะมากกำกับละครเยอะมากเหมือนกันนะหนังก็ไม่น้อยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงที่แบบสนุกเหรอครับในช่วงการเป็นช่วงแบบว่าท้าทายครับเป็นช่วงหาตัวเองแบบทลายขีดจำกัดทั้งหมดของเราว่าแบบจะทำได้ไหมทำอะไรได้อีกวะแบบขีดความสามารถของเรามันไปอยู่ตรงไหนวะนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ในโครงสร้างนี้เช่นกันโครงสร้างความสำเร็จของผมเช่นกันมันก็ต้องแบบส่ง
ไปไม่ผ่านไม่ได้รับอนุญาตต้องทำเดโมซ้ำแล้วซ้ำอีกกว่าที่แบบจะได้ทำโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยครับก็แต่ผมชินกับไอ้ขั้นตอนกว่าจะไปถึงความสำเร็จนี้อยู่แล้วก่อนจะได้ทำรายการก็ต้องแบบทำเดโมหลายครั้งเนี่ยฮะก่อนจะทำหนังต้องไปลองถ่ายเองเป็นแบบโปรเจกต์เป็นอะไรหลายคนจะมองว่าก็เป็นแดนเนี่ยมันเลยง่ายในการที่จะแบบมาเป็นโปรดิวเซอร์เป็นคนกำกับเป็นเบื้องหลังเป็นนู่นนี่อะครับแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นช่วงที่ขาดหายไปที่คนอาจจะไม่รู้ว่าการเป็นแดนข้อดีอย่างเดียวเลยคือการที่เรามีโอกาสได้รับนัดจากผู้ใหญ่ได้ง่ายแต่โอเคไม่โอเคอยู่ที่งานเราหลังจากนั้นมันไม่เคยมีอะไรที่มันสเปเชียลใดๆใช่มีแค่แบบแดนจะคุยกับหรอเงี้ยเดี๋ยวหาคิวให้ก็ได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่นั่นคือข้อดีมากๆข้อเดียวแต่ถ้างานยังไม่ถึงมันก็คือยังไม่ถึงไม่ได้ใช่ไม่ได้ก็ต้องแต่จริงนะอันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันหมายถึงว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนที่พี่แดนบอกว่าแบบก็แดนไงแดน D2B ไงก็ถึงได้กำกับ MV ไงได้ทำละครทำหนังจริงๆคือแค่ได้คุยใช่คือตอนกำกับ MV อ่ะกว่าที่แบบเขาจะโอเคให้ผมกำกับอ่ะคือผมต้องเอาผลงานว่าผมเคยกำกับหนังสั้นอันนี้มันนะผมกว่าที่จะได้ไอ้ผลงานเหล่านั้นไปโชว์ให้กับคนอื่นดูอ่ะก็คือต้องทำฟรีเยอะมากนะคือขอเขาทำขอเขาแต่งเพลงโฆษณาที่แบบไม่ได้ตังค์เลยแต่ว่าอย่างน้อยมันมีชื่อแต่งเพลงโฆษณาเลยเว้ยเพื่อจะเอาไปบอกคนอื่นต่อว่าผมเคยทำเพลงโฆษณาของเจ้านี้แล้วเป็นเจ้าใหญ่เหมือนเป็นพอร์ตแต่นี่ก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกถ้าผมมีลูกผมก็จะบอกเรื่องนี้ว่าในช่วงแรกอ่ะฟรีก็ต้องทำเขาไปเอาทรัพย์สินมาก่อนคือไปเก็บพอร์ตของเรามาให้เยอะที่สุดครับแล้วสิ่งเหล่านี้วันหนึ่งมันจะมีค่าที่มันจะออกดอกค่ามัน ผลมหาศาลยิ่งเป็นแบบเจ้าใหญ่ได้ทำงานกับคนที่เก่งๆในวงการเนี้ยครับทำฟรีก็ต้องทำไปอย่างน้อยถ้าไม่ได้ตังค์ก็ได้ความรู้จากเขาสายหนังสายละครสนุกไหมครับในการทำเบื้องหลังลองและพยายามสุดแล้วก็รู้ว่าว่ะบางทีเราอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ขนาดนั้นถ้าเทียบกับร้องเพลงมันทำได้แต่มันแบบอันนี้แบบเค้นน่ะพยายามมันก็จะใช้พลังสมองเยอะกว่าก็พยายามครับ ก็พยายามแบบตามสเต็ปผมอ่ะมันไม่ได้ยอมแพ้ครั้งแรกไงก็พยายามหามุมปรับเปลี่ยนว่ามันเพราะอะไรวะทำไมงานนี้มันยังไม่สักเซสทำไมหนังเรื่องนี้มันไม่สนุกวะทำไมละครเรื่องนี้มันเป็นแบบนี้วะอย่างเงี้ยพยายามแก้ตามจุดต่างๆแล้วก็ซึ่งวันเนี้ยพอหยุดไปอ่ะเห็นหมดเลยนะว่าอะไรบ้างที่เราควรจะปรับปรุงแก้ไขแต่ว่าอาจจะเป็นวันที่เราก็คิดว่าอาจจะไม่ทำแล้วก็ได้อย่างน้อยก็ในเร็วๆวันนี้อะฮะถ้าเกิดสมมติเล่นหนังเล่นละครเนี่ยสมมติในฐานะนักแสดงอันนี้ไม่มีปัญหากับบทครับ เยอะแล้วเยอะนะเริ่มเยอะแล้วนะแดนไม่หรอกไม่เยอะหรอกไม่อยากรู้ว่าคำว่ามีปัญหากับบทขยายความเลยครับมันคือมีปัญหากับบทพวกแบบแนวดราม่าแนวแอคชั่นในพวกเนี้ยคือไม่ชอบพอไปเล่นจริงๆแล้วเรามันแบบมันเครียดอ่ะคือตอนเรารักกันแสดงจากแสบสนิทมากๆไงเรารู้สึกว่าโหอยากเป็นนักแสดงขึ้นมาละเพราะว่าแบบมันสนุกจังเลยอ่ะเข้าไปก็ไปนั่งหัวเราะอย่างเดียวงานแบบนี้มันมีด้วยเหรอวะโคตรเจ๋งเลยได้ไปหัวเราะแบบพี่ๆเขาอย่างเงี้ยแต่พอหลังๆเริ่มรับบทที่มันยากขึ้นเครียดดราม่าอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าแดนอารมณ์ดีๆอยู่ในกองแล้วพอแบบรู้ว่าซีนต่อไปเดี๋ยวจะถ่ายซีนนี้แล้วนะซึ่งเป็นซีนที่แบบทะเลาะกับแม่เงี้ยอยู่ๆก็ต้องหยุดตัวเองหยุดไม่แฮปปี้แล้วก็ไปหาเรื่องคิดให้มันเครียดให้มันเศร้าให้มันจะต้องร้องไห้จะต้องโกรธให้ได้ว่าต้องดึงอารมณ์เข้ามาดึงประสบการณ์ต่างๆเข้ามาเลวร้ายบางอย่างในชีวิตของตัวเองกลับมาเพื่อมาสร้างอารมณ์ในซีนนี้ถ้ามันไม่ถึงก็ต้องดำดิ่งแล้วผู้กำกับบอกไม่ถึงก็ต้อง
ดำดิ่งลงไปอีกแล้วผมเป็นคนไม่ได้ชอบร้องไห้อะครับกลายเป็นเล่นละครผมต้องไปร้องไห้อย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้อยากมีช่วงเวลาแบบนี้กับในระหว่างที่ทำงานไม่แต่พอฟังพี่แดนพูดแบบนี้มันเก็ตไงว่าเรื่องบทก็ส่วนหนึ่งคือ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าฉันเลือกบทนะครับแต่มันมีเหตุผลว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากจะทำใช่แล้วแดนแบบเป็นคนชอบหัวเราะอ่ะเป็นคนชอบอยู่ในบรรยากาศถ้าแบบแสบสนิทมาเลยมาซิทคอมมาถ้าอย่างนี้มาเลยพิจารณาเลยอ่านบทอย่างละเอียดเท่อะมันพาพี่เดินทางมาเต็มไปหมดเลยอะแล้วจนถึงวันนี้สุดท้ายทั้งศิลปินแต่งเพลงกำกับ MV ทำละครทำหนังโน่นนี่นั่นวันนี้กลับมาสู่สิ่งที่เป็นตัวเองมากที่สุดครับก็คือร้องเพลงการร้องเพลงอีกครั้งนึงใช่ครับมันแตกต่างกันด้วยอะไรวะพี่แดนหมายถึงแบบก็ร้องเพลงมันก็ต้องมีเพลงเศร้าบ้างนะมันก็เดี๋ยวมันก็จะมีเพลงดิฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะต้องมีMV พี่ก็น่าจะต้องอยู่ดีป่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมถึงเลือกการกลับมาร้องเพลงมันแฮปปี้มันดีกว่าการทำอย่างอื่นในประสบการณ์ชีวิตที่พี่ไปลองมาแล้วทั้งหมดยังไงบ้างจริงๆมันก็มีอย่างที่คุยตอนต้นว่าเรารู้สึกว่าการร้องเพลงอ่ะมันสามารถส่งมอบคุณค่าอะไรบางอย่างให้กับผู้คนได้ใช่ปะครับจะเป็นกำลังใจจะเป็นอะไรหรือแม้แต่ทั้งพี่เอพูดเรื่องเพลงเศร้าถ้าผมจะทำเพลงเศร้าณวันนี้นะผมแค่คิดนะผมแค่รู้สึกว่าถ้าผมจะทำเพลงเศร้าผมอยากทำเพลงเศร้าที่มันทำให้มันสะท้อนมุมมองอะไรบางอย่างที่มันทำให้เขาเติบโตขึ้นหรือว่าเรียนรู้ในชีวิตได้อะยกตัวอย่างเช่นเวลาไม่เคยพอเพลงเศร้าประเภทเวลาไม่เคยพอมันเศร้าแบบ MV ก็คือเศร้าจัดไปเลยร้องไห้แหกปากอะแต่ว่าเพลงนี้มันให้อะไรมันทำให้คนได้รู้ว่าเวลามันสำคัญมากๆในช่วงเวลาที่เรามีโอกาสอยู่ด้วยกันน่ะครับเราดูแลกันนะบอกรักกันนะทำสิ่งดีๆอย่ามาเสียใจในวันที่เขาได้จากเราไปแล้วเราก็อยากจะมีโอกาสถ้าจะร้องเพลงช้าก็อยากจะให้เป็นเพลงช้าที่มันมีมุมมองแบบเนี้ยที่มันโตขึ้นกับเราเพราะว่าจริงๆวันนี้ในเราที่มีครอบครัวลูก4แล้วอะครับเราจะไปร้องเพลงแบบเธออย่าจากฉันไปนะจ๊ะตัวเองอะเราก็อาจจะแบบไม่ได้มันไม่อินแล้วมูดมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นหรือมันคนอาจจะไม่ได้เชื่อมากก็ได้ครับคิดว่าแบบนั้นมันก็ควรจะเป็นเพลงนี่ความต่างว่าเพลงช้าเศร้าๆของเรามันอาจจะมีมุมมองบางอย่างที่เปลี่ยนไปมากขึ้นโตขึ้นก็ได้ส่วนเพลงรักก็อาจจะรักได้แบบเข้มข้นมากขึ้นมากกว่ารักแบบจูบูอ่ะแบบฉับฉวยผมชอบคำว่ารักแบบจูบูขึ้นมีมเลยแต่เอาเป็นว่ายังไงมันคือการกลับมาเป็นตัวของพี่แดนเองที่เป็นตัวของเราเองมากที่สุดใช่เป็นอยู่ในที่พื้นที่ที่เราสบายและสงบอย่างนี้ว่าไม่ต้องไปออกนอกแบบพื้นที่ที่เราไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ละสุดท้ายอันนี้ผมถามคำถามสุดท้ายครับตลอดระยะเวลาทั้งหมดตั้งแต่วันที่ย้ายจากสุพรรณบุรีมาอยู่บดินทร์เดชาเดินตามด้วยความที่อยากจะโชว์สาวอะไรก็ตาม หรือใดๆก็ตามจนมาถึงวันนี้เราเรียนรู้อะไรจากการเป็นแดนวรเวทบ้างหรือการเป็นนักร้องของแดนวรเวทบ้างเราแค่อันนึงที่รู้เลยก็คือเรื่องของทุกอย่างมันไม่แน่นอนครับชีวิตของเรามันไม่แน่นอนก็เราไม่ควรที่จะแบบประมาทใดๆกับชีวิตของเราเลยแล้วก็เราคิดว่าเราควรจะมองเส้นทางข้างหน้าของตัวเองเอาไว้เสมออย่าแบบหลงละเลงว่าสมมติในวันที่ชีวิตดีอยู่แล้วก็ไม่มองถึงเส้นทางเผื่อต่อไปเลยว่าแล้วถ้าวันหนึ่งเส้นทางนี้มันหายไปล่ะครับคุณจะทำอะไรต่อไปก็สังเกตในชีวิตที่ผ่านมาของแดนหลังจากได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ก็จะเห็นว่าชีวิตแดนจะไม่ค่อยมีรอยต่อแบบรอยต่อที่เวอร์ที่สุดคือช่วงที่พี่บิ๊กประสบอุบัติเหตุแต่หลังจากนั้นจะเห็นเลยว่าชีวิตแดนไม่เวอร์เลยคือต่อจากพาร์ทนี้ไปพาร์ทอื่นต่อพาร์ทนี้พาร์ทอื่นต่อเพราะว่าในระหว่างที่เรากำลังประสบความสำเร็จหรือว่าพุ่งอยู่ในเรื่องไหนผมจะแวะเอาเวลาหนึ่งมาคิดเผื่ออีกช่องทางหนึ่งไว้เสมอว่าถ้าวันหนึ่งอาชีพนี้มันไปต่อไม่ได้เราจะทำอะไรต่อไป
ซึ่งในระหว่างทำงานสิ่งนี้ก็จะแบ่งเวลามาฝึกฝนทักษะใหม่อันนี้ไว้เพราะว่ายิ่งณวันนี้เนี่ยโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆเนี่ยผมคิดว่า mindset เนี้ยเราควรจะต้องมีเสมองานที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งชัวร์ๆในอดีตว่ามันงานแบบนี้ไม่มีทางตกงานหรอกเว้ยในเมื่อ AI เข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันตกงานทีกันมหาศาลเลยนะครับเพราะนั้นเราอยากจะให้เราไม่ประมาทกับชีวิตของเรามากที่สุดครับเพลงใหม่ฟังได้ช่องไหนบ้างครับก็ทุกช่องทางครับ YouTube แดนวรเวทแล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียที่เป็นของแดนวรเวททั้งหมดโอเคสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มฮะใช่ครับทุกแพลตฟอร์มออโรราครับตอนนี้น่าจะผมเข้าไปดูใน YouTube ล่าสุดก็จะ200,000 กว่า 300,000 วิวแล้วแล้วตอนนี้งานอื่นๆของพี่แดนที่แบบให้แฟนๆได้ติดตามล่ะครับก็มีช่องแดนแพตตี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัว Family หน่อยใช่ครับก็ยังทำคอนเทนต์อยู่เรื่อยๆใช่แล้วก็กำลังมีเปิดทำพอดแคสต์รายการใหม่ขึ้นมาก็ในช่องแดนแพตตี้แหละครับเป็นการสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จมากมายเพื่อแบบขอวิชาความรู้ที่มันไม่ได้มีอยู่ในโรงเรียนเพื่อส่งต่อให้กับลูกๆหรือเยาวชนรุ่นใหม่ว่าทำอย่างไรชีวิตถึงจะประสบความสำเร็จเพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่วิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์หรือว่าวิชาที่ผมไม่ชอบในตอนเด็กก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกันก็มี2 channel หลักๆก็มีช่องของพี่แดนเองแล้วก็เป็นแดนแพตตี้2 ช่องนะครับให้พี่แดนฝากกับแฟนๆด้วยตัวเองอีกทีดีกว่าโอเคครับก็วันนี้มาก็จะฝากเพลงออโรรานะครับก็ตั้งใจแต่งไว้แล้วก็ร้องให้สำหรับคนที่ทุกคนที่กำลังแบบตามหาความรักสวยๆงามๆอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ได้พบเจอความรักที่ดีใครที่พบเจอแสงออโรราของตัวเองแล้วก็ขอให้แสงนี้อยู่กับเราไปนานๆตลอดไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับก็แวะเข้าไปฟังเพลงนี้ได้ตลอดเวลานะครับในทุกช่องทางที่บอกไปนะครับขอบคุณนะพี่แดนขอบคุณครับ